สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องบูชาด้วยชีวิตเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวและขอความสุขสวัสดีความเจริญสถาพรจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ก่อนอื่นใดนั้นอาตมาภาพขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้มารวมกันณสถานที่แห่งนี้ขอใช้คำว่าขอขอบคุณที่ท่านทั้งหลายได้มารวมกันในสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากแล้วก็มาอดข้าว อดหลับอดนอนรวมกันในป่าใต้ร่มไม้กลางพื้นดินแห่งนี้จึงไม่มีอะไรมากกว่าความรู้สึกขอบคุณที่ท่านทั้งหลายต้องอุตส่าห์เสียสละอดทนข่มจิตข่มใจในปฏิปทาในวันวิสาขบูชาในวันนี้วันนี้เราทั้งหลายได้มารวมกันกระทำวิสาขบูชาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของเราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันเป็นจำนวนมากณสถานที่แห่งนี้การทำวิสาขบูชาในวันนี้มีการทำกันเป็นลักษณะพิเศษดังที่ท่านทั้งหลายก็ได้รู้ได้เห็นอยู่ในขณะนี้คือวันนี้เราทั้งหลายได้มารวมกันหลายแห่งหลายอำเภอหลายจังหวัดมารวมกันเหมือนแม่น้ำคนละลำห้วยไหลลงมาสู่ลำธารอันเดียวกันเพื่อจะไปสู่สาครมหาสมุทรทุกคนมีอาการเป็นอยู่อย่างเดียวกันในวันนี้แต่ก่อนหน้านั้นเรามีความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันบางคนก็อยู่เย็นเป็นสุขมีอันจะกินบางคนก็มีความเป็นอยู่อย่างฝืดเคืองแร้นแค้นทุกข์ยากลำบากแต่วันนี้เรามีสภาพเป็นอยู่เหมือนกันหมดนุ่งขาวห่มขาวไม่กินข้าว 24 ชั่วโมงเหมือนกันแล้วก็มาอยู่ใต้ร่มไม้กลางพื้นดินมีความเป็นอยู่เหมือนกันกินเหมือนกันอยู่เหมือนกัน แล้วก็ยังแต่งตัวเอกเหมือนกันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดที่นี่จึงเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลลงมาจากแควเล็กแควน้อยจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจากยอดเขาโตรกฐานสู่ระหารห้วยรวมกันที่แม่น้ำใหญ่ไหลลงสู่มหาสมุทรสาครแล้วก็ไม่มีความเป็นแม่น้ำสายโน้นสายนี้หมดชื่อหมดเสียงเป็นน้ำสาครอันเดียวกันเหมือนกับเราท่านทั้งหลายมาทำวิสาขบูชาที่วัดนี้ในวันนี้วันวิสาขบูชานั่นมีอยู่ปีหนึ่งครั้งเดียวซึ่งในทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเถรวาทเราหรือฝ่ายมหายานทางจีนเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันทิเบตไปนู่นก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญยิ่งคือวัน
ที่เรารู้จักกันดีว่าวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าทำไมคนคนเดียวจะมาเกิดในวันเดียวกันแล้วก็มาตรัสรู้ในวันเดียวกันปรินิพพานวันเดียวกันเหมือนกับมีชีวิตอยู่วันเดียวแล้วก็ตายขอให้เข้าใจกันใหม่ว่าวันเวลาที่มันตรงกันนี้มันตรงกันเพียงวันแต่ระยะการเวลานั้นมันห่างไกลกันวันประสูติในวันเพ็ญเดือน6วิสาขะวันตรัสรู้ก็ห่างกันอีก35ปีวันปรินิพพานก็ห่างไปอีกจาก35ปีแห่งการตรัสรู้นั้น45ปีรวมอายุของพระพุทธเจ้า80ปีมีเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ก็คือเกิดขึ้นมาทางร่างกายเรียกว่าประสูติตรัสรู้คือความสว่างไสวทางจิตใจเป็นการเกิดใหม่คือเกิดทางใจเป็นพระพุทธเจ้านั่นเมื่ออายุ35ปีก็อยู่ในวันเพ็ญเดือน6หลังจากนั้นอีกใช้เวลานั้นบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย45ปีแล้วท่านก็ได้มรณภาพตายเราเรียกตรงนี้ว่าปรินิพพานดับขันธ์ปรินิพพานคำว่าปรินิพพานนั้นมันมีอยู่2ความหมายพูดง่ายๆที่เราเข้าใจส่วนมากคือตายความจริงปรินิพพานนั้นมันก็มีขึ้นมาพร้อมๆกันกับการตรัสรู้ปริแปลว่ายิ่งนิพพานก็แปลว่าเย็นความเย็นลงของความเร่าร้อนในชีวิตการประสูติคือการเกิดขึ้นทางกายการตรัสรู้คือความสว่างไสวทางจิตใจของพระพุทธเจ้าจนไม่มีอะไรเป็นความลับสำหรับพระองค์ในโลกนี้ไม่ว่าสรรพสิ่งใดๆการปรินิพพานก็คือความดับลงสิ้นสุดแห่งปัญหาคือความทุกข์ความเร่าร้อนในชีวิตก็เลยมีอยู่เท่านี้แต่มันมาตรงกันในวันเพ็ญเดือน6เพราะนั้นการที่เราทำวิสาขบูชาในวันนี้เราต้องทำในใจให้ถูกต้องอุทิศเจาะจงบุคคลผู้ตื่นจากความหลับคือกิเลสนิทราซึ่งมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ได้นี่เรียกว่าบุคคลที่เราจะต้องสนใจจะต้องทำในใจจะต้องอุทิศเจาะจงต่อท่านในการที่จะทำการบูชาในวันนี้การถือดอกไม้ธูปเทียนเดินเวียนเทียนรอบโบสถ์รอบวิหารรอบองค์พระประธานรอบลานศรีมหาโพธิ์นั่นมันง่ายเกินไปไม่ให้แต่เด็กๆลูกเด็กๆก็ทำได้เราควรจะทำอะไรในวันนี้ให้มันลึกซึ้งลงไปกว่านี้ให้มันใกล้ชิดทำลงไปส่วนลึกๆไม่เพียงแต่เดินเวียนเทียนละเมอแล้วก็กลับไปสนุกสนานสวนเสเฮฮากันไปอย่างนี้ขอบอกให้ทราบว่าเด็กๆก็ทำได้เด็กตัวเล็กๆมันก็ทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะมีลักษณะพิเศษดังที่เราทำกันอย่างนี้จะอดข้าวบาง24 ชั่วโมงก็ยังไม่ถือว่าเป็นความงมงายโหดร้ายทารุณอะไรเพราะว่าจะว่าไปแล้วในวันเกิดที่เราเรียกกันภาษาสมัยใหม่ตามวัฒนธรรมฝรั่งวัฒนธรรมตะวันตกพวกฝรั่งเขามีงานบุญวันเกิดแต่เขาไม่ได้ทำบุญกันหรอกนะพอครบรอบวันเกิดที่เขาจำได้ในใบสุติบัตรในใบเกิดของเขาก็จะมีการกินเลี้ยงกินเหล้ากินเบียร์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันสนุกสนานเต้นรำเขาเรียกว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์สุขสันต์ในวันเกิดเสร็จแล้ววัฒนธรรมนั้นก็ได้
ซึมเข้ามาในวัฒนธรรมของพวกเราชาวพุทธในประเทศไทยเนื่องจากโลกมันเจริญมันแคบเข้ามาถนัดอยู่ที่นี่บินไปกินข้าวเช้าที่อินเดียก็ได้อเมริกาไปวันเดียวคืนเดียวก็ถึงแล้วอยู่หลายพันไมล์เป็นหมื่นไมล์มันก็ไปถึงวัฒนธรรมค่านิยมของจิตก็หลั่งไหลมาคนไทยก็เลยมีการเอาบุญวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์กินเหล้าเมายาจุดเทียนขึ้นตั้งขนมตั้งอาหารเสร็จปรบมือร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ทูยูพร้อมกันเป็นหมู่แล้วก็ให้คนที่เป็นเจ้าของวันเกิดเป่าเทียนดับไฟเพื่อให้แสดงถึงพลังสุขภาพยังเป่าขี้เถ้าฟุ้งอยู่ยังเตะปิ๊บดังอยู่อายุยังจะอยู่ไปได้นานลักษณะนั้นถ้าอีกที่เราควรจะเรียกว่างมงายที่สุดถ้าจะมาระลึกถึงวันเกิดอย่างเช่นวันนี้เราพูดได้เต็มปากว่าเรากำลังทำบุญวันเกิดของพระพุทธเจ้าบุญวันเกิดของพระพุทธเจ้าและมันก็ตรงกันโดยบังเอิญในปีนี้กับวันเกิดของอาตมา อาตมาเกิดวันที่19พฤษภาคมปีนี้มันมาตรงกันทางสุริยคติและจันทรคติพระจันทร์เต็มดวงของวันเพ็ญเดือน6ก็เลยวันนี้ท่านทั้งหลายมาเป็นจำนวนมากมาทำบุญวันเกิดของพระพุทธเจ้าแล้วก็พลอยพ่วงมาถึงบุญวันเกิดของอาตมาด้วยท่านทั้งหลายที่มาอดข้าวอดหลับอดนอนบำเพ็ญสมาธิภาวนาในวันนี้ถือว่าท่านกำลังมาให้ของขวัญแก่อาตมาในวันเกิดของอาตมาและเอาของขวัญทั้งหมดที่ท่านได้มามอบให้อาตมายกบูชาพระพุทธเจ้าเพราะอาตมาบูชาพระพุทธเจ้าสุดหัวใจเหมือนกับท่านทั้งหลายของขวัญที่ท่านมามอบให้อาตมาได้บอกแล้วว่าวันเกิดอาตมานั้นไม่ต้องการให้ท่านทั้งหลายเอาเงินเอาทองมาทำบุญเหมือนวันเกิดขององค์อื่นของท่านอื่นท่านอื่นถ้าวันเกิดแล้วก็ญาติโยมหลั่งไหลมาทำบุญกันเอาเงินเอาทองมาถวายมากๆมาอยู่ดีกินดีกันฉันโอวันตินฉันกาแฟกันโสบบุหรี่ก้นกองกันทั้งคืนยันสว่างก็ได้ฟังเทศไปด้วยองค์เทศก็เทศไปองค์โสบก็โสบไปองค์ดื่มก็ดื่มไปโยมก็ฟังไปกินไปหลับไปนั่นคือมาให้กำลังใจมาต่ออายุในวันเกิดแต่สำหรับอาตมานั้นอยากจะชวนท่านทำลักษณะเช่นนี้จึงได้ขอร้องให้ท่านทั้งหลายมาวันเกิดอาตมาในวันนี้ให้มามอบของขวัญให้อาตมาคืออดรับประทานอาหารสัก24 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องนอนทำสมาธิภาวนาสวดมนต์กันเวียนเทียนกันยกเอาความอดความทนความเสียสละทั้งกายทั้งใจทั้งหมดที่ท่านมอบให้เป็นของขวัญแก่อาตมาในวันนี้บูชาพระพุทธเจ้าถ้าหากจะตายก็ให้เอาร่างกายนี่เป็นประทีปเป็นเทียนจุดบูชาพระพุทธเจ้าซะเลยทำไมจึงต้องมาทำในลักษณะเช่นนี้มีความหมายมีเหตุผลอะไรคือวันนี้มันเหมาะมันสมตรงกับวันวิสาขบูชาด้วยก็เลยอยากจะทำให้มันลึกซึ้งให้มันพิเศษประการหนึ่งปรารภถึงอายุวันเกิดของพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญวิสาขเดือน6นี้แล้วมันเป็นวันเกิดของอาตมาในวันที่19พฤษภาดันมาตรงกันพอดีก็เลยทำบุญวันเกิดของพระพุทธเจ้าแล้วก็วันเกิดของอาตมาด้วยเรามาดูการเกิดขึ้นมาของคนเราทุกๆคนของพระพุทธเจ้าก็ดีหรือของเราท่านทั้งหลายก็ดีในวันเกิดนี้ใครจะถือว่าเป็นวันแห่งความสุขพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกขังชาติปุณปุนังเกิดทีไรมันทุกข์ร่ำไปวันเกิดทางกายขอให้เข้าใจก่อนว่าเกิดมี2เกิด
มีอยู่สองตายคือเกิดทางกายอันหนึ่งเกิดทางใจอันหนึ่งตายทางกายอันหนึ่งตายทางใจอันหนึ่งเกิดทางกายเกิดจากท้องแม่คลอดออกมาตายทางกายตายเน่าเข้าโลงเอาไปเผาเอาไปฝังเกิดอีกอันหนึ่งเกิดทางใจเกิดทางใจโกรธขึ้นมาเกิดเป็นยักษ์เป็นมารในขณะนั้นถ้ามีความอายชั่วกลัวบาปขึ้นมาเป็นเทวดาในขณะนั้นยักษ์ก็ตายไปในใจถ้ามีความเมตตาปราณีต่อคนอื่นต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดในความรู้สึกในขณะนั้นก็เกิดเป็นพรหมอย่างอื่นก็ตายไปถ้าเกิดโลภขึ้นมาจนไปลักจนไปปล้นจนไปขโมยก็เกิดเป็นเปรตถ้าเกิดมีศีลห้าอายชั่วกลัวบาปรับผิดชอบต่อการกระทำการพูดการคิดการทำไม่เบียดเบียนไม่ลักไม่ปล้นไม่เข็นฆ่าไม่ทำร้ายรับผิดชอบต่อทางกายคือศีลข้อที่หนึ่งที่สองที่สามรับผิดชอบทางวาจาศีลข้อที่สี่ไม่พูดจาโกหกมดเท็จไม่หวานล้อมหลอกลวงกระแทกแดกดันเพ้อเจ้อเสียดสีรับผิดชอบต่อคำพูดศีลข้อที่สี่รับผิดชอบต่อจิตใจไม่ไปดื่มเครื่องดองของเมาให้เกิดอาการเมาอาการบ้าเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทจนจิตใจขาดสติรับผิดชอบต่อใจรวมความแล้วผู้มีศีลห้ารับผิดชอบกายวาจาใจนั่นก็เกิดเป็นมนุษย์ในขณะนั้นถ้าโง่ลงไปก็เป็นเดรัจฉานข่มขืนแม้กระทั่งลูกสาวตนเองดังในหน้าหนังสือพิมพ์ลงข่าวเป็นพระเป็นเจ้าไปข่มขืนแม่เฒ่าอายุ77ปีที่ลพบุรีได้อ่านพบหนังสือพิมพ์เมื่อ 2-3 วันนั่นเป็นสัตว์เดรัจฉานยังไม่เป็นมนุษย์อย่ากล่าวไปใหญ่ถึงว่าจะเป็นพระนี่คือการเกิดทางใจตายทางใจมีความรู้สึกดีเกิดเป็นเทวดารู้สึกชั่วเป็นตกนรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างนี่เรียกว่าเกิดทางใจตายทางใจนี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้มันมีอยู่สองเกิดมีอยู่สองตายเกิดจากท้องแม่เกิดทางกายทีนี้ถ้ามันเกิดอีกแบบหนึ่งเกิดในตำแหน่งแห่งที่นี่ก็ยังถือว่าเกิดทางใจคนคนหนึ่งเกิดมาจะมาเป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูบาอาจารย์เป็นทหารตำรวจเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนราษฎรมันก็มาเป็นเอาทีหลังเรียกว่ามาเกิดใหม่อย่างท่านนายกรัฐมนตรีชาติชายชุนหวันท่านก็เพิ่งจะเกิดมายังไม่ถึงปีเกิดมาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อก่อนเกิดมาใหม่ๆก็เป็นเด็กชายคนหนึ่งธรรมดาไม่มีใครมาเรียกว่าเด็กชายครูเด็กชายกำนันเด็กชายสสต้องมาเกิดใหม่ด้วยคุณงามความดีที่สร้างที่สรรเพราะนั้นการเกิดอย่างนี้มันจึงมีสองเกิดแล้วก็มีสองตายวันเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าที่เรากำลังทำวิสาขบูชานั้นวันนั้นคือการเกิดทางกายใต้ร่มไม้สาระกลางพื้นดินในเวลาตอนใกล้เที่ยงของวันเพ็ญเดือน6เมื่อ 2,612 ปีมาแล้วนั้นเพราะนั้นเป็นวันเกิดทางกายท่านทั้งหลายลองคิดดูเถิดเกิดทางกายนั่นมันสนุกไหมล่ะมันแฮปปี้เบิร์ธเดย์เหมือนที่เราลุ่มหลงบ้าๆบอๆกันอยู่นี่หรือเปล่าเรามาดูการเกิดธรรมดาของเราวันเกิดนั้นเป็นทุกข์ทั้งแม่ทุกข์ทั้งลูกคุณแม่ก็ปวดท้องกระวนกระวายผุดลุกผุดนั่งเจ็บปวดรุนแรงปานประหนึ่งชีวิตจะขาดดิ้นเหือไหลไขหยดแม่เป็นทุกข์มากในวันคลอดในวันเกิดของลูกส่วนลูกเองเมื่อคลอดพ้นประตูธรณีพ้นออกจากท้องก็ร้องไห้ทันทีส่งเสียงร้องไห้กำมือน้อยๆแดงๆดิ้น
อาปากร้องไห้ท่านทั้งหลายลองคิดดูแต่ว่าอาการร้องไห้นะมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ร้องไห้จนกำปั้นดิ้นกระเดวเราร้องไห้ออกมาพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกขังชาติปุณณปุณังเกิดทีไรแล้วมันเป็นทุกข์ร่ำไปเพราะนั้นในวันเกิดนี้ไม่ใช่วันแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันแห่งความสุขสันต์มันเกิดมาทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้น ทั้งแม่ทั้งลูกอีกประการหนึ่งสิ่งที่เราควรจะได้คิดต่อไปว่าวันเกิดมานั้นเป็นวันที่ไม่ได้กินอะไรเลยกินได้แต่เพียงน้ำคือน้ำนมวันที่เราเกิดมา24ชั่วโมงหลังจากเกิดหลังจากคลอดผู้ที่เกิดมานั้นยังไม่ได้กินข้าวยังไม่มีฟันที่จะกินยังกินเองไม่ได้ก็หยอดน้ำนม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ใดต้องการปรารถนาจะให้บุตรให้ลูกของตนเองเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเกิดมาได้นาทีชั่วโมงหนึ่งก็เอาข้าวป้อนยัดเข้าไปในปาก อะไรจะเกิดขึ้นอาตมาว่าคงจะตายเพราะกินยังไม่ถึงเวลากินเพราะนั้นในวันเกิดทางกายนี้เป็นวันที่เราไม่ได้กินอะไรภายใน24ชั่วโมงวันนี้เป็นวันเกิดอาตมาจึงขอเชิญท่านทั้งหลายให้ของขวัญแก่อาตมาถ้าหากมีความรักความศรัทธากันแล้วอาตมาจะเอาของขวัญทั้งหมดของท่านและของอาตมานี้ด้วยมอบถวายเป็นธามพรีแก่พระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาเพราะเป็นวันเกิด2ชั้นวันนี้วันเกิด2ตอนวันอาตมาเกิดมา24ชั่วโมงอาตมาถึงแม้ไม่รู้จักไม่จำไม่ได้เพราะยังเด็กก็แน่ใจว่าคุณแม่ไม่ได้ป้อนข้าวภายใน24ชั่วโมงแม้ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันเพราะนั้นลำลึกถึงวันนั้นไม่กินข้าวกินแต่น้ำปานะที่โยมมาถวายจากอุดรจากวานอนนิวาสจากคำตากล้าที่ถือว่าเป็นน้ำนมในวันเกิดกันแล้วกันเป็นว่าเข้าใจอีกประการหนึ่งมองไปในแง่เศรษฐกิจภาคอีสานเรามันทุกข์ยากมันลำบากกำลังรณรงค์ถึงแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองกันเราจัดงานอะไรควรจะมองเป็นในแง่ของการประหยัดอย่างงานวันเกิดผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าก็ควรจะเป็นแบบอย่างอีกบางอันที่เกิดอาการประหยัดไม่ต้องมากินดีอยู่ดีกันสมมุติว่าเราสมมุตินะท่านทั้งหลายต้องเข้าใจคำว่าสมมุติในวันเกิดวันวิสาขบูชาของพระพุทธเจ้านี้คนไทย53ล้านคนร้องอดข้าวไม่กินข้าวเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าทุกคน53ล้านคนท่านทั้งหลายลองคิดดูเถิดมันจะสูญเสียหรือมันจะได้กำไรอาตมามั่นใจว่าไม่มีใครตายอาตมาเคยอดมาแล้ว7วัน15วันเคยทำมาดูแล้วยังไม่ตายยังมีแรงมาเทศให้ท่านฟังอยู่เดี๋ยวนี้ถ้าคน53ล้านคนไม่กินข้าวในวันวิสาขบูชาสมมุติเล่นๆบ้าๆบอๆอย่างคนโง่ๆซื่อบื้ออย่างเรานี่คนหนึ่งกินข้าววันละ3เวลาคิดต่ำๆคาบละมื้อละ10 บาทวันหนึ่งก็30 บาท30 บาทต่อ1คน15เอา30 บาทเนี่ยไปคูณ53ล้านดูล้านคนก็ไปแล้ว30ล้านบาทลองคิดดูทีนี้มัน53ล้านคนฟาดเข้าไปแล้วละ 1,500 บาท 1,500 ล้านบาทเพียงแต่อดอาหาร24ชั่วโมงเราได้กำไรอย่างต่ำประหยัดเพื่อประเทศชาติ 1,500 ล้านกว่าบาทเอาเงินจำนวนนี้ไปช่วยเหลือพี่น้องคนทุกข์คนยากคนจนก็จะเป็นประโยชน์เพียงแต่ช่วยกันอดข้าว24ชั่วโมงก็จะเป็นเงินไป 1,500
ล้านบาทเพื่อจะได้ช่วยเหลืองานสังคมสงเคราะห์เพื่อนที่ทุกข์ยากลำบากอย่างนี้นิวคิดเล่นๆแต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะนั้นการที่มาอดข้าวบูชา24ชั่วโมงนี่มันไม่มีโทษมันมีแต่ประโยชน์อีกประการหนึ่งก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้คิดเลยเถิดต่อไปอีกว่าที่วัดที่ท่านได้มาที่นี่ใต้ร่มไม้กลางพื้นดินท่านมองดูอะไรรอบๆด้านในอารามนี้ท่านก็จะเห็นว่าที่นี่ไม่มีอะไรพิเศษมีแต่ต้นไม้ป่าไม้นอกจากนั้นท่านจะเห็นกระท่อมมงหญ้าหลังเล็กๆไม่มีฝาข้างมีแต่หลังคาต่ำๆแทนฝาเรียงรายกันอยู่ซ่อนอยู่ใต้ร่มเงาแมกไม้นี่ก็ยังไม่เพียงพอต่อจำนวนภิกษุสามเณรที่นี่เพราะอยู่กันมากมาศึกษามาประพฤติปฏิบัติธรรมกันที่อยู่ก็ไม่เพียงพอแล้วมองลงไปถึงอาหารการกินที่วัดนี้ถ้าท่านแอบมาในวันธรรมดาท่านจะเห็นพระเณร20-30ต่อโยมผู้ยากไร้มาทำบุญที่นี่10 คน12-13 คนยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพระเณรที่นี่แล้วพระเณรที่นี่ฉันวันละครั้งเดียวก็แทบจะไม่อิ่มบางวันก็ต้องอดกันบ้างทั้งหมดนี้ท่านจะเห็นได้ว่าเราอยู่กันอย่างเรียบง่ายสอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติไม่มีอะไรฟุ่มเฟือยเมื่อเรามารวมกันมากๆในวัดนี้ไม่สามารถจะจัดงานเลี้ยงดูท่านให้ได้กินอิ่มบีพีมันตามสะดวกสบายภายใน24ชั่วโมงนี้จะเลี้ยงกันให้อิ่มวันละครั้งหนึ่งจะยากมากมารวมกันมากๆก็เลยคิดว่าเรามาบูชาพระพุทธเจ้าวันนี้ก็มาบูชากันแบบคนทุกข์คนยากตามภาษาคนยากคนจนถ้าเรามีเงินมีทองมีข้าวมีของมีศรัทธามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากเหมือนที่อื่นเราก็สามารถจะบูชาอย่างหรูหราไฟแสงสีการโยกการกินขบชั้นอะไรต่างๆอย่างสะดวกสบายแต่ที่นี่ไม่มีเป็นสถานที่ที่ขาดแคลนเราก็ไม่น้อยที่จะบูชาเราบูชาด้วยชีวิตคนมีเงินมีทองบูชาด้วยเงินทองดอกไม้ธูปเทียนอาหารการกินสารพัดในการทำบุญในวันนี้แต่เราเป็นคนยากคนจนเราก็บูชาตามภาษาคนยากคนจนโดยเอาชีวิตนี้แหละบูชาถ้าจะตายในการอดข้าวบูชาในวันนี้ก็เอาชีวิตนี้เป็นธูปเทียนเผาบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไปเสียนี่เรียกว่าบูชาอย่างสูงสุดยิ่งกว่าบูชาด้วยเงินด้วยทองเราไม่มีเงินมีทองแต่สิ่งที่มีค่าเนื้อกว่าเงินทองคือชีวิตวันนี้เอาชีวิตทั้งหมดมาบูชาพระพุทธเจ้านั่นถ้าหากมันจะตายเพราะการอดข้าวอดหลับอดนอนในวันนี้เราก็ยอมตายก็เรียกว่าบูชาสูงสุดด้วยชีวิตดังที่เราสวดกันว่าอิเมสกเรทุกขตะปนการะภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะแปลว่าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทินเราพูดนะตอนเราบูชานี่เราก็พูดโยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเรื่อยมาสุดท้ายบอกว่าอิเมสกาเรทุกขตะปนการะภูเตปฏิคันหาตุขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับซึ่งเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้
เราทั้งหลายเป็นคนยากคนจนสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่อยู่อย่างยากอย่างจนทางวัตถุนะไม่ได้พูดถึงทางด้านจิตใจถ้าจิตใจแล้วเราไม่ยากไม่จนเรามีจิตใจมากจนเอาชีวิตจิตใจบูชาพระพุทธเจ้าได้ยอมตายไม่เสียดายเลยอย่างนี้นี่ในแง่หนึ่งให้ท่านมองว่าเราบูชาด้วยชีวิตตามประสาคนยากคนจนเราท่านทั้งหลายก็ควรจะได้ภาคภูมิใจในวันเช่นนี้ทีนี้ถ้าจะมองอีกลึกลงไปอีกสิ่งที่เราจะได้มาก็คือความอดทนว่าเรามีความอดความทนมีการปฏิบัติบูชาที่สูงส่งยิ่งกว่าการเวียนเทียนธรรมดาซึ่งเด็กๆก็ทำได้ ไม่เป็นเรื่องง่ายๆเหลือเกินการเดินเวียนเทียนรอบโบสถ์เด็กๆก็ทำได้แต่นี่เรามันต้องทำสูงพี่น้องชาวอิสลามในประเทศทางตะวันออกกลางหรือในประเทศแอฟริกาอากาศร้อนมากในประเทศซาอุดิอาระเบียประเทศอิรักอิหร่านบาห์เรนเยเมนปาเลสไตน์จอร์แดนอียิปต์ในกลุ่มตะวันออกกลางนี่ก็ดีในกลุ่มทางแอฟริกาก็ดีตอนใต้ตอนเหนือลิบิยากานาโซมาลีพวกนี้พวกโซมาเลียพวกซูดานซึ่งอยู่แถบทะเลทรายซาฮาราประเทศเหล่านี้ฝนไม่ตกทำกลางทะเลทรายมีความร้อนมากพี่น้องชาวอิสลามที่มีความเคารพนับถืออย่างมั่นคงต่อพระผู้เป็นเจ้าพระอัลเลาะห์ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เคารพสักการะสูงสุดพี่น้องชาวอิสลามเมื่อถึงเวลาเดือนสิงหาเดือนกันยาเดือนที่มีอากาศร้อนมากที่สุดความร้อนสูงที่สุดในตะวันออกกลางในแอฟริกานั่นเขาจะอดเขาจะถือศีลอันหนึ่งเรียกว่าศีลอดรอมฎอนภาษาอาหรับว่ารอมฎอนศีลรอมฎอนศีลอดเขาไม่กินกันเลยอากาศร้อนที่นู่นจะเปรียบเทียบกับบ้านเราไม่ได้ร้อนกว่าบ้านเรามากขนาดแพะแกะอุลาตายลงไปไม่มีโอกาสที่จะเน่าในหน้ารอมฎอนท่านทั้งหลายลองคิดดูคนไทยเราคนเอเชียเราทั้งนี้เพียงแต่ลงเครื่องบินไปถ้าเราไม่ใส่เสื้อผ้าปกปิดผิวหนังแห่งใดแห่งหนึ่งจะแตกปริออกมาเลยริมฝีปากจะแตกก่อนอื่นใดเพราะหนังมันอ่อนไม่จะแตกเพราะความหนาวแต่มันแตกเพราะความร้อนไหม้ไปเลยเพราะฉะนั้นในวันรอมฎอนฤดูที่ร้อนมากที่สุดพี่น้องชาวอิสลามไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่ใช่เพียงแต่ไม่กินข้าวนะไม่กินน้ำอีกด้วยในเวลากลางวันก็จะกินเวลากลางคืนกลางวันในฤดูร้อนอันยาวนานของตะวันออกกลางของซาฮารากลางวันนี่ยาวเป็น14ชั่วโมงถ้าอากาศร้อนถึง15ชั่วโมงแล้วท่านทั้งหลายลองคิดดูเถิดเขาไม่กินข้าวแล้วก็ไม่กินน้ำไม่กินอะไรเลยน้ำลายก็ยังไม่ตื่นนี่ก็ถือสติ๊กมั่นขนาดนี้แล้วเขาก็ไม่ตายทำไมเขาจึงไม่กินเขาอดศีลอดเพื่อบูชาพระอัลเลาะห์ตามคำสั่งของพระนบีมุฮัมมัดอันเป็นศาสดาของเขาและมันก็ได้ประโยชน์อันมหาศาลแก่พี่น้องชาวอิสลามคือความแข็งแกร่งความอดทนที่จะอยู่ในภูมิประเทศทะเลทรายอันร้อนระอุอันเวิงว่างสุดขอบฟ้านั้นคนอ่อนแอจะอยู่ที่นั่นไม่ได้เพราะนั้นคำสั่งสอนนั้นเป็นการสั่งสมขันติบารมีเพื่อจะอยู่ในแผ่นดินนั้นเหมือนกับคำกล่าวของนักชีววิทยาอย่างดาวินส์เคยพูดเอาไว้ว่า the fittest that is why and สิ่งที่เหมาะสมที่สุดนั่นแหละจึงจะอยู่รอดได้
จะอยู่รอดในทะเลทรายก็ต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมให้แข็งแกร่งให้อดทนจึงจะอยู่ในทะเลทรายรอดเดี๋ยวนี้พวกเรามาอดข้าวกัน24ชั่วโมงแต่เราก็ได้กินน้ำปานะนะมีคนมาถวายอย่างนี้ไม่โหดร้ายไม่ทารุณดีซะอีกขอให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าใจว่าอาตมาโหดร้ายทารุณชักชวนท่านมาอดข้าวอดน้ำ ก็ต้องขออภัยถ้ามันจะเป็นอะไรไปก็ให้คิดถึงเรื่องนี้บ้างหรืออย่างน้อยคิดถึงพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านนั่งอยู่นี่ท่านไม่ได้ฉันมามากกว่าเราโยมเมื่อคืนนี่ก็ยังได้กินข้าวตอนเย็นรับประทานอาหารเย็นรับประทานอาหารกลางวันพระที่ท่านนั่งอยู่นี่ท่านฉันตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นก็ไม่ได้ฉันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ฉันไปจนถึงนู่นพรุ่งนี้อีกกี่ชั่วโมงลองคิดดูกี่ชั่วโมงไม่ใช่24ชั่วโมงนั่นท่านให้กำลังใจเราแล้วก็อยากจะชักชวนมองต่อไปอีกว่าเกิดทางกายนั้นเราไม่ได้กินอาหาร24ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเราเกิดหรือพระพุทธเจ้าเกิดแล้ววันเกิดนั้นไม่ใช่วันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไม่ใช่วันสุขสันต์แต่มันเป็นวันที่ suffering birthday วันแห่งความทุกข์ยากในวันเกิดเจ็บปวดรวดร้าวทั้งแม่ทั้งลูกได้ร้องไห้ด้วยกันเหือดไหลไขหยดให้มาระลึกถึงวันนี้และวันเกิดทางใจก็เป็นวันที่เราไม่อยากกินอาหารท่านทั้งหลายที่เคยแต่งงานมีลูกมีผัวมีเมียมาอาตมาคิดว่าวันแต่งงานใหม่ๆไม่ให้กินข้าว24ชั่วโมงท่านทั้งหลายคงไม่หนักใจเลยเพราะท่านมีอาหารในใจคือความอิ่มใจปีติปราโมทย์กับคู่รักคู่สมรสคู่ครองของท่านคนมีปีติมีความดีอกดีใจจนลืมอาหารทางกายแม้จะกินก็กินได้ไม่อร่อยเท่ากับความสุขใจความปีติปราโมทย์ในใจในวันแต่งงานคงจะกินข้าวน้อยๆหรือผัวเมียจากกันไปไกลๆรอหลายปีกลับมาพบหน้ากันก็คงจะอิ่มเอิบมากจนไม่อยากจะกินอะไรนั่นคือลักษณะที่เกิดขึ้นทางใจเกิดอย่างดีวันพระพุทธเจ้าเกิดเมื่ออายุใน35ปีที่พุทธกยาที่เราได้นำงอกน้อยๆมาปลูกในวันนี้นั่นพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นคือจิตใจท่านบรรลุธรรมสว่างไสวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นความลับสำหรับพระองค์พระองค์ได้เกิดความสุขอีกแบบหนึ่งคือสุขในวิมุตติคือความหลุดพ้นมีปีติเป็นอาหารความอิ่มอกอิ่มใจปราโมทย์สดชื่นรื่นรมอยู่ชนิดหนึ่งจนท่านไม่ได้เสวยพระกยาหารไม่ได้ฉันไม่ได้กินเมื่อตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6ในวันนั้นแล้วหลังจากตรัสรู้49วันท่านไม่ได้กินอะไรเลยนี่ท่านอะไรลองคิดดู49วันนะกับ24ชั่วโมงเอามา24ชั่วโมงมารวมกันเข้าก็ยังไม่ได้เป็น49ยังไม่ครึ่งยังได้เพียงแค่48แต่พระพุทธเจ้าไม่กินข้าวเมื่อตรัสรู้แล้วคือการเกิดเป็นพระพุทธเจ้าใหม่ๆเกิดทางใจ49วันเรา24ชั่วโมงวันหนึ่งมี24ชั่วโมงท่านทั้งหลายลองคิดดูมันไปเท่าไหร่แล้วมันเกินกันไปกี่ชั่วโมงไม่ต้องคิดกันเป็นวัน49วันท่านทั้งหลายลองคิดดูพระพุทธเจ้าไม่ได้กินอะไรเลยทำไมท่านไม่ตายพวกเราวันนี้เอาแค่24ชั่วโมงบูชาวันเกิดทางใจของพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่ล้มหายตายกันในวันนี้อันนี้อาตมาพูดเป็นการเคลียร์ความรู้สึกเบื้องต้นให้เราทั้งหลายมีความเข้าใจกันเราไม่ควรเพียงแต่เดินเวียนเทียนปลกทำพอละเมอเพ้อฝันกันไปแล้วกันแล้วไปเด็กๆก็ทำได้
ลูกเด็กเล็กแดงเขาก็ทำได้ไม่ใช่เรื่องยากมีความหมายอะไรในใจมากแต่เราจะทำให้มันยิ่งกว่านั้นทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทั้งชีวิตมอบให้เป็นพุทธบูชาเป็นแสงสว่างแห่งโลกในวันนี้เอาละทีนี้เราก็ขอมาพูดถึงวันเดือนปีในวันวิสาขบูชานี่ท่านบัญญัติว่าเป็นวันเพ็ญคือวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะวิสาขบูชาเหตุการณ์สำคัญและเกิดขึ้นในวันเพ็ญเช่นนี้ถือว่ามันเหมาะสมกันเพราะฉะนั้นเราจะได้ยินได้ฟังทั่วๆไปในศาสนานี้และศาสนาอื่นว่าเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับพระศาสดาทั้งหลายเป็นต้นนั้นมักจะเป็นวันเพ็ญสมตามความหมายของคำว่าเพ็ญซึ่งมาจากภาษาบาลีว่าปุณณะปุณณะซึ่งแปลว่าเต็มนะปุณณะแปลว่าเต็มไม่พร่องดังที่เราเห็นได้ด้วยตาว่าพระจันทร์ในวันนี้เต็มดวงพระจันทร์วันเพ็ญภาษาบาลีว่าปุณณะแปลว่าเต็มวิสาขปุณณะมีการแปลว่าเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงในเดือนวิสาขนี้คือเดือน6นั่นเต็มก็แปลว่าไม่บกพร่องเต็มเปี่ยมหรือว่าอาจจะมาจากคำว่าวินยูแปลว่ารู้ก็แล้วแต่จะสันนิษฐานถ้าว่าโดยที่แท้แล้วความรู้ที่สมบูรณ์ก็คือความเต็มเปี่ยมไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามใครเหมือนเรารู้จักความร้อนของไฟไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องสงสัยอีกว่ามันจะมีโอกาสเย็นไฟแดงๆนี่นั่นแหละเรียกว่าวินยูรู้อย่างเต็มที่เป็นความรู้เต็มนี่ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจความรู้ที่มันเต็มอยู่ในจิตในใจที่มันสมบูรณ์จนไม่สงสัยจนไม่สร้างปัญหาแก่ชีวิตนี่มันจะดีกว่าความเต็มของดวงจันทร์ซะอีกเพราะฉะนั้นเราจะต้องมานึกถึงความเต็มเปี่ยมของคุณธรรมของความรู้ของความดีของความงามอะไรเหล่านั้นมากกว่าที่จะนึกว่าเป็นวันเพ็ญธรรมดาเพราะพระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญอย่างเดียวนั้นมันก็เป็นวันเพ็ญของพระจันทร์ตามปฏิทินเป็นเพียงปฏิทินเป็นเพียงเครื่องกำหนดส่วนความเต็มของจิตของวิชาของความรู้เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเป็นสิ่งที่ให้ความสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งทั้งโดยตรงและโดยอ้อมไม่เหมือนกันกับวันเพ็ญเต็มดวงของพระจันทร์ซึ่งเป็นเพียงเครื่องกำหนดวันเวลาแต่อย่างไรก็ตามเราก็ควรจะมานึกถึงคติตอนนี้พึงสำนึกไว้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องมาตักเตือนตนให้เกิดความพยายามในการที่จะทำตนให้เต็มสำนึกไว้ว่าตนยังบกพร่องอยู่ยังขาดอยู่ยังไม่เต็มเต็งยิ่งกว่าที่จะไม่เต็มเต็งเพราะเรายังอะไรขาดตกบกพร่องในสิ่งไม่ดีไม่งามยังไม่เต็มไม่เต็งนั้นเราก็มาทำให้มันเต็มซะแต่นี่เรามีอะไรที่ยังไม่รู้มีอะไรที่ยังงมงายมีอะไรที่ยังทำให้มีปัญหาในชีวิตไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่นั่นมาทำให้มันเต็มที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักว่าเราเป็นทุกข์และไม่รู้ว่าจะดับทุกข์ของตนอย่างไรนี่เรียกว่าไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้อย่างยิ่งเป็นความบกพร่องเป็นความไม่เต็มเพราะฉะนั้นเราจะต้องอธิษฐานในการที่จะพยายามให้เราเต็มวันเกิดของคนเต็มกับวันเกิดของคนไม่เต็มมันก็ผิดกันเดี๋ยวก็จะต่ออายุในวันเกิดครบรอบต่ออายุโอเคก็เป็นการดีเป็นอุบายประเล้าประโลมใจให้ตนเองมีกำลังใจดำเนินชีวิตแต่ขอให้เข้าใจว่าต่ออายุนั้นมันต่อไม่ได้พระพุทธเจ้าอายุ80 ปีท่านทำไมท่านต่อให้ท่านไม่ได้ท่านเป็นจอมศาสดาเอกเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ท่านก็ต่อให้ท่านไม่ได้ต้องตาย80 ปีเดี๋ยวนี้คนเรามีอายุยืนกว่าพุทธเจ้าก็มี80 กว่าปี90 ปีก็มีแต่ก็ต่ออายุทุกปียังกลัวตายอยู่แสดงว่าเรายังไม่เต็มยังไม่เต็มเรายังพร่องยังขี้ขาดยังตาขาวแม้จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แค่ไหนมันก็ยังขี้ขาดตาขาวยังพร่องยังไม่เต็ม
ก็เลยต้องต่ออายุกันบ่อยๆวันนี้วันเกิดของอาตมา ก็เลยชวนท่านทั้งหลายมาหยอกอายุเล่นว่าเกิดมานานแล้วกินข้าวมาหลายกระบุงหลายกระเซอวันเกิดนั้นไม่ได้กินวันนี้ก็ไม่ควรกินอะไรมานั่งดูชีวิตย้อนหลังถึงความเป็นมาว่าอะไรมันขาดตกบกพร่องในชีวิตอะไรที่เราทำให้มันไม่ดีไม่งามเราได้ก่อเวรสร้างกรรมอะไรให้โรคเร่าร้อนให้ชีวิตเร่าร้อนมันบกพร่องมันขาดตรงไหนมันไม่เต็มบาทเต็มเต็งตรงไหนมาทำให้มันเต็มให้มันเป็นปุณณมีการเป็นเวลาที่มันเต็มในจิตในใจด้วยคุณงามความดีอย่างนี้เรียกว่ามาหยอกอายุไม่ต้องต่อรู้แน่ๆว่าจะต้องตายต่อไม่ได้ที่ท่านทั้งหลายมาอดข้าววันนี้ก็มาหยอกอายุเล่น คนขี้ขลาดต่ออายุย่านตายแต่คนกล้าหาญลูกศิษย์พระพุทธเจ้าก็จะมาหยอกอายุเล่นพระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านหมดอายุฟังให้ดีนะไม่ใช่ท่านตายเป็นพระอรหันต์แล้วตายทางกิเลสนะท่านเลิกอายุไม่ต้องต่อไม่ต้องล้อไม่ต้องยอกไม่ต้องมีอายุเรียกว่าอากาลิโกไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่26เถระคาถาพระภิกษุองค์หนึ่งพระอรหันต์ชื่อนิสสภะท่านนั่งตรงไหนท่านจะพูดเลิกอายุไม่จะต่ออายุพูดอย่างไงท่านทั้งหลายคงจะไม่เคยได้ยินภาษาบาลีท่านพูดว่านาภินันทามิมรณังนาภินันทามิชีวิตังกาลัญจะปฏิกังขามินิพพิสังแปลว่าเราไม่ยินดีในความตายเราไม่เพลิดเพลินในความเป็นอยู่พูดง่ายๆว่าเราไม่อยากอยู่เราไม่อยากตายกาลัญจะปฏิกังขามิเรารอคอยเวลาเท่านั้นให้เวลาหมดไปสิ้นไปเหมือนลูกจ้างรอคอยเวลาให้มันหมดไปจะได้เงินเดือนจะได้เลิกงานกาลัญจะปฏิกังขามินิพพิสังภัตโกยะถาภัตตกะแปลว่าลูกจ้างภัตโกยะถานิพพิสังภัตโกยะถาเหมือนลูกจ้างกำลังรอคอยเวลาทำงานหมดไปก็จะได้เลิกกันรวมแล้วหมายความว่าไม่อยากอยู่ไม่อยากตายรอคอยความเสื่อมไปสิ้นไปของสังขารตามเหตุตามปัจจัยของมันมีหลายองค์ที่ท่านพูดอย่างนี้พระอริยเจ้าบางองค์ก็ไม่ใช้คำอย่างนี้ไม่ใช้คำว่าเหมือนลูกจ้างแต่ท่านพูดสั้นๆว่านาภินันทามิมรณังนาภินันทามิชีวิตังกาลัญจะปฏิกังขามิสัมปชาโนปฏิทิโตแปลว่าเราไม่อยากอยู่เราไม่อยากตายเราอยู่อย่างเป็นผู้รู้เท่าทันมีสติสัมปชัญญะถ้าเวลามันจะตายก็จะดูมันตายเหมือนเราไปนั่งดูตะเกียงหมดน้ำมันหมดไส้มันลีลงมันก็ดับชีวิตที่เต็มด้วยสติสัมปชัญญะจะไม่อยากอยู่จะไม่อยากตายหมดอาการเป็นอยู่อาการตายเรียกว่าอยู่เนื้อเกิดเนื้อตายแล้วเป็นอมตะเวลาตายทางร่างกายสติสัมปชัญญะมันไม่ตายมันเป็นอมตะมันก็ดูความเสื่อมไปสิ้นไปของตนเองเหมือนดูตะเกียงมอดเหมือนดูไฟดับลีลงแล้วก็มอดพอหมดน้ำมันหมดไส้นี่ท่านทั้งหลายลองคิดดูพระอริยเจ้าท่านเลิกอายุนะเลิกอายุนาภินันทานิมรณังไม่อยากอยู่ไม่อยากตายนาภินันทามิชีวิตังไม่เพลิดเพลินในชีวิตที่มีอยู่กาลัญจะปฏิกังขามิรอคอยเวลานิพพิสังภัตโพยะถานิพพิสังภัตโกยะถาเหมือนลูกจ้างรอคอยเวลาสิ้นไปสัมปชาโนปฏิทิโตมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันอยู่ให้อย่างนี้ก็เรียกว่าเลิกอายุเพราะฉะนั้นมันสำคัญมันไม่เป็นทุกข์มันหมดทุกข์แล้วมันดับทุกข์กันไปอย่างนี้เรียกว่าชีวิตที่เต็มชีวิตที่เต็มเพราะฉะนั้นชีวิตของพระศาสดาจึงเต็มมีเครื่องหมายเหมือนพระจันทร์เต็มดวงมันสำคัญนะพวกเรายังพร่องอยู่ยัง
ขาดแคลนตรงไหนก็มาทำให้มันเต็มเสียในวันนี้ไม่เต็มมากก็ให้มันเต็มน้อยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไม่เพียงแต่ต้องมาเดินเวียนเทียนเยาะแยะสนุกสนานเมื่อละเมอกันไปหรือบางแห่งก็ตีกลองร้องเพลงเดินเวียนเทียนกันไปอย่างนี้ไม่เอาแล้วยิ่งบ้ายิ่งบอไปใหญ่เลยถ้าจะเดินก็ขอให้เดินอย่างสงบสงเงียมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้จิตใจมันวนเวียนอยู่รอบๆพระพุทธเจ้าว่าท่านเกิดวันนี้ท่านตรัสรู้วันนี้ท่านปรินิพพานในวันเช่นนี้เรากำลังมาแอบดูมาเฝ้าดูการเกิดขึ้นการตรัสรู้การปรินิพพานของพระองค์อย่างใจจดใจจ่อมีใจคิดถึงเคารพถึงพระคุณบูชาพระคุณเวียนรอบพระพุทธเจ้าอยู่สัก10,000 ครั้งแสนครั้ง24 ชั่วโมงนี้ถ้าอย่างนี้มันก็ได้ประโยชน์พูดถึงเดือนเรียกกันว่าเดือนวิสาขะนี่ก็เป็นเพียงปฏิทินที่เขากำหนดไว้สำหรับให้นับเดือนคือการโคจรของพระจันทร์ที่หมุนอยู่รอบๆโลกนี้แหละเวลาไหนมันผ่านเข้าไปสู่กลุ่มดาวฤกษ์ชื่ออะไรเดือนนั้นก็พลอยได้ชื่อไปตามกลุ่มดาวนั้นในประเทศอินเดียเขานับอย่างนั้นมี12 กลุ่มวันเดือน6นี่มันอยู่ในกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งชื่อว่าวิสาขฤกษ์ดาวกลุ่มนี้ก็เลยเรียกว่าพระจันทร์ผ่านเข้าสู่กลุ่มดาวฤกษ์ชื่อวิสาขะแล้วก็เป็นวันเพ็ญคือมันเต็มพอดีไม่มีอะไรบังมันก็เต็มดวงเราเรียกเดือนนี้ว่าเดือนวิสาขะแล้วก็เป็นวันเพ็ญเป็นวันที่เต็มเดือนเต็มดวงที่ชาวอินเดียเขานับเป็นวันสิ้นเดือนเพราะว่าเต็มพอดีแล้วมันก็สิ้นเขาว่าอย่างนี้นะเขานับอย่างนี้ก็ไม่ได้นับอย่างเราหรอกเราถือเอาตามเหตุการณ์อันนี้ได้คติข้อที่ว่าแม้แต่พระจันทร์ก็ยังเวียนวนไปวนมาผ่านแล้วผ่านเล่าในกลุ่มดาวฤกษ์ชื่อนั้นชื่อนี้เรื่อยไปไม่หยุดหย่อนเดี๋ยวมันก็เต็มดวงเดี๋ยวมันก็ไม่เต็มเดี๋ยวมันก็แหว่งเดี๋ยวมันก็ว่องเดี๋ยวมันก็ไม่เห็นเดี๋ยวมันก็ไม่มีเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นี่แม้แต่เดือนมันก็ยังไม่เที่ยงอยู่ดีๆนะมันก็มีอาการเต็มอาการเว้าอาการแหว่งแต่ถ้าคนที่ฉลาดลึกลงไปกว่านั้นเราจะรู้ว่าพระจันทร์นั้นมันไม่ได้เว้าไม่ได้แหว่งอะไรตรงไหนเพียงแต่ว่ามีอะไรมาปิดมาบังพระจันทร์เอาไว้คือเงาของโลกเรามันบังอย่างนี้ให้เราเห็นมันเต็มดวงบ้างครึ่งดวงบ้างเป็นเสี้ยวเดียวบ้างเหมือนกับจิตใจของเราบางครั้งมันก็บ้าบอไม่เต็มไม่เต็งขี้ขาดตาขาวบางครั้งก็โกรธบางครั้งก็เกลียดบางครั้งก็รักแล้วแต่อารมณ์ที่จะมากระทบมาปิดมาบังจิตใจเราก็มีอาการอย่างนั้นโดยที่แท้แล้วจิตใจที่บริสุทธิ์ดั้งเดิมที่เรียกว่าจิตเดิมแท้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าประภัสสรมิทธภิกขเวจิตตังอคันตุเกเสปกิเลเสปกิลิทังจิตนี้แจ่มใสประภัสสรตอนหลังมาจึงมัวมองเพราะอุปกิเลสโคจรมาเหมือนแขกมาทำให้จิตใจเศร้ามองเดี๋ยวมาทางหูได้ยินเขาว่าเขานินทาก็เลยโกรธเศร้ามองบังจิตใจที่มันเคยเต็มเปี่ยมมีแสงมีเรเดียนอยู่ในตัวให้มันเศร้ามองไปบางครั้งก็มาทำให้เต็มอกเต็มใจสนุกสนานเพลิดเพลินมันก็แหว่งไปอีกทางหนึ่งจิตใจถูกปกปิดบังด้วยความรักด้วยความโกรธด้วยความเกลียดด้วยความชังด้วยความดีใจด้วยความเสียใจทำให้จิตใจนี่ฟูแฝบบ้าบอหัวเราะร้องไห้ไม่เต็มเหมือนกับพระจันทร์โลกบังมันหมุนไปบังเงาของโลกความจริงพระจันทร์นั้นมันเต็มมันไม่ได้ครึ่งกลางๆเหมือนกับจิตใจของเราบางวันนะมันครึ่งกลางๆบางวันมันก็สบายว่างนี่แหละคือกิเลสหรืออวิชชาที่ปิดบังจิตใจของสัตว์ให้วนๆเวียนอยู่ในความมืดบังสว่างบังสลับกันไปเหมือนกับพระจันทร์ที่แสดงอาการให้เราเห็นอยู่ทุกๆเดือนถ้าเรานึกได้อย่างนี้เราก็น่าจะทำให้จิตใจอันแท้จริงนั้นคงที่หรือปกติพยายามขยายเวลาให้มันปกติเป็นจิตเดิมที่พระพุทธเจ้าว่าประภัสสรจิตตภิกขเวประภัสสรมิทธภิกขเวจิตตังจิตนี้แจ่มใสประภัสสรอยู่ต่อมามันมีสิ่งที่มาทำให้มันสกปรกเหมือนไฟฟ้าที่มันสว่างสวัยหลอดนีออนนี้ท่านทั้งหลายได้เคยเห็นอยู่ทุกเมื่อเช้าวันถ้าเอาสีดำเอาสีอะไรมาป้ายมันเข้ามันก็มืดทั้งนั้นที่แสงมันมีอยู่ภายในเมื่อลบสีออกมันก็สว่างสวัยขึ้นมาจิตใจเราทุกคนมีส่วนที่ดีงามบริสุทธิ์มาอยู่ดั้งเดิม
พวกศาสนาพุทธนิกายเซนทางญี่ปุ่นทางจีนเขาเรียกจิตชนิดนี้ว่าจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้พยายามทำจิตให้กลับคืนสู่จิตเดิมสู่จิตเดิมก็คือจิตประภัสสรที่พุทธเจ้าพูดนี่เขาพูดว่าปึ้งซิมภาษาจีนว่าอย่างงี้ปึ้งซิมภาษาฝรั่งว่า original mind ให้จิตดั้งเดิมจิตดั้งเดิมที่มันบริสุทธิ์อยู่เหมือนพระจันทร์ที่ยังไม่มีเงาโลกมาบังไม่มีเมฆมาบังมันหมุนตรงๆมันก็เลยเต็มดวงความจริงมันเต็มดวงอยู่ตลอดเวลานี่ขอให้ท่านทั้งหลายคิดดูถ้าเรายังเป็นคนเดินขึ้นเดินแรมเราก็ยังเป็นคนบ้าๆบอๆยังกลัวตายบางยังขี้คาดบางยังรักโกรธบางเกลียดบางชังบางก็เลยเป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำให้มันเต็มแม้แต่วันเกิดของพระพุทธเจ้าวันเกิดของอาตมาก็ดีก็เลยมาทำหยอกอายุหรืออาจจะยกเลิกอายุไปเลยถ้าจะพูดว่ายกเลิกอายุท่านทั้งหลายก็จะโหหาว่าอวดอุตริไม่อยากตายไม่อยากอยู่เอาละจะขอพูดว่าหยอกอายุเล่นรอวันตายเนาะรอวันตายเราไม่ต้องต่ออายุไม่ต้องมากินอะไรต่ออายุหรอกต่อไม่ได้อายุบางแห่งกินเจต่ออายุก็ดีมันจะได้ต่ออายุสัตว์ทั้งหลายไม่ให้มันตายเพราะเราไม่ต้องไปกินมันก็เลยช่วยต่ออายุสัตว์เหล่านั้นแต่อายุของเรานั้นพึงรู้เถิดว่าต่อไม่ได้มันมีได้อย่างเดียวก็คือเลิกอายุไม่ต้องเป็นเจ้าของอายุเลยกาลันจะปฏิกังขามิรอคอยเวลาสัมปชานโนปฏิสโตมีสติอยู่มีความรู้สึกอยู่รู้เท่าทันอยู่ถ้ามันจะตายก็นอนดูมันหมดไปเหมือนตะเกียงหมดน้ำมันหมดไส้นี่เราต้องเป็นอย่างนี้ศึกษากันปฏิบัติกันให้ได้รับผลอย่างนี้เมื่อพูดถึงเรื่องปีเรื่องเดือนถ้าถามว่าปีไหนที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานข้อนี้ต้องศึกษาให้รู้ตามตำนาน80ปีก่อนพุทธศักราชคือ 2,612 ปีผ่านมาแล้ว2,612 ปีผ่านมาเรามาเอาจำนวน80นี่ไปบวกเข้าไปเนี่ยมันจะได้อย่างนี้ทีนี้วันตรัสรู้ก็ลดเสีย35ปีคือเอา45ปีบวกเข้ามันก็จะได้ 2,612 ปีนี่ก็ให้เข้าใจอย่างนี้นะเกี่ยวกับเรื่องปีเรื่องเดือนนี่ลองให้คิดดูเวลาตั้ง 2,600 หรือ 2,500 ปีผ่านมาแล้วความคงทนถาวรของพระธรรมคำสั่งสอนก็ยังมีอยู่ไม่หมดไม่สิ้นแต่มันจะมีมากน้อยเท่าไหร่นั่นเป็นเครื่องแสดงว่าของจริงนั้นตายยากหรือว่าไม่ตายเอาทีเดียวที่บางครั้งคนไม่สนใจในของจริงกันบางครั้งบางข่าวนั้นเขาไม่สนใจไม่ใช่ว่าของจริงนั้นตายหรือของจริงนั้นไม่ตายแต่คนนั้นแหละมันตายคนมันตายเป็นครั้งเป็นคราวไม่มีคนสนใจก็เหมือนของจริงนี่ตายของจริงนี่ตายยากเหมือนกับต้นโพที่เราปลูกต้นโพเมื่อตอนเที่ยงวันเราถือว่าวันเกิดของพระพุทธเจ้าต้นโพสีมหาโพธิ์ซึ่งมาจากประเทศอินเดียนั้นเป็นต้นโพที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้าเรียกว่าสหชาติเกิดมาพร้อมกัน7อันมีพระพุทธเจ้านี่แล้วก็มีมากันทกะนายชนะแล้วก็อานันทะพนางพิมพาการุทายีหุ้มทองทั้ง4แล้วก็ต้นสีมหาโพธิ์ทั้ง6อันทั้งพระพุทธเจ้าถึงขุมทองทั้ง4ไม่มีแล้วในโลกนี้แต่ต้นโพนั้นยังมีอยู่ตายยากเมื่อพศ200กว่า273ประมาณนี้ไม่ใช่พศหรอกอายุ273ปีของต้นโพในสมัยพระเจ้าอโศกก็ถูกนางมหิสุนทรีอัคคมเหสีของพระเจ้าอโศกหึงเพราะพระเจ้าอโศกไปกราบไปไหว้ไปนอนทีละ15คืนทีละ1เดือนทำสมาธิภาวนาด้วยศรัทธาในพระพุทธเจ้าอัคคมเหสีก็เลยน้อยพระทัยว่าไม่มานอนด้วยก็เลยให้คนเอายาพิษเอาน้ำร้อนไปลวกต้นโพก็ตายเมื่อต้นโพตายพระเจ้าอโศกมาจากราชการต่างแคว้นมาเห็นก็เป็นลมสลบล้มฟุบฟื้นขึ้นมาร้องห่มร้องไห้ประคองแขนนอนกิ้งเกือก
อธิษฐานก็ให้โพกลับคืนมาถ้าหากศาสนาพุทธจะยังมีเหลืออยู่ในโลกนี้นี่ตำนานว่าอย่างนี้นะจริงเท็จแค่ไหนอาตมาก็ไม่ทราบเอาน้ำนมโคน้ำนมคนมารดอธิษฐานใจว่าถ้าโพไม่เกิดคืนมาข้าพเจ้าก็ขอตายต่อมาโพนั้นก็ได้งอกขึ้นมาพระเจ้าอโศกก็ดีใจสั่งให้ทำกำแพงรอบไว้เพื่อว่าคนอื่นจะมาทำลายไม่ได้ทำกำแพงรอบล้อมเอาไว้ล้อมรอบเอาไว้ต่อมาอีกเมื่อหมดสมัยพระเจ้าอโศกแล้วระยะการอันยาวนานมาถึงพ.ศ. 1263 กษัตริย์สาสังกาแห่งแคว้นเบงกอลในประเทศอินเดียตอนใต้ได้ยกทัพมาตีแคว้นมคธปฏิวัติแข็งเมืองแต่ก่อนเคยเป็นเมืองขึ้นนะเป็นรัฐอยู่ในขอบเขตขันธสีมาก็ได้มาจับพระเจ้าแผ่นดินมคธทรงของพระเจ้าแผ่นดินมคธเสียแล้วก็สถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าสาสังกานี้เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนานับถือศาสนาอื่นเสร็จแล้วประกาศความเป็นใหญ่ปกครองเองแล้วก็ทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นเสียโดยการสั่งให้ทหารตัดต้นขุดโค่นรากเสียสิ้นทั้งนี้เพราะว่าพระองค์ทรงเห็นว่าชาวพุทธเคารพกราบไหว้บูชากันมากมายจนศาสนาอื่นได้อับเฉาเสื่อมทรามลงแทบจะไม่มีร่องรอยเหลืออยู่เลย แล้วตัวของพระเจ้าสาสังกานั้นก็ถือศาสนาอื่นแต่ครั้นแล้วกองทัพของพระเจ้าสาสังกาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ได้พ่ายแพ้ต่อพระเจ้ามคธผู้ทรงพระนามว่าปุรณวรมาคนนี้เป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าแผ่นดินมคธในขณะที่พ่ายแพ้ต่อพระเจ้าสาสังกานั้นพระองค์ได้รวบรวมกำลังทหารจำนวนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมออกไปแล้วก็ไปตั้งหลักอยู่ทางเชิงเขาหิมาลัยนู่นพอมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็รวบรวมรีพลสกลไกเข้ามาตีพระเจ้าสาสังกาอีกพระเจ้าสาสังกาได้พ่ายแพ้ต่อพระเจ้ามคธปุรณวรมาและก็แตกหนีไปพระองค์ตามไปจับเข็นฆ่าทำลายเสียเสร็จแล้วพระเจ้ามคธผู้เป็นสัมมาทิฏฐิคือปุรณวรมานั้นก็ได้กลับมาสถาปนาตนเองปกครองพระฟ้าอาณาประชาราชเสร็จแล้วก็ได้ไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เคยเคารพเลื่อมใสอันเปรียบเสมือนตัวแทนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ได้เห็นว่าต้นโพนั้นเหลือแต่หลุมแม้แต่รากก็ไม่มีถูกโค่นถูกทำลายเสียพระเจ้าปุรณวรมามีความเสียใจเศร้าสลดในพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งทรงอธิษฐานใจว่าถ้าหากมาดแม้นหน่อแห่งต้นศรีพระศรีมหาโพธิ์นี้ยังไม่งอกขึ้นมาตราบใดข้าพเจ้าก็จะไม่ยอมไปจากสถานที่นี่จนตราบเวลานั้นข้าพเจ้าจะยอมถวายชีวิตเพื่อบูชาอุทิศต่อพระศรีมหาโพธิ์ตลอดชั่วลมปราณสิ้นลมปราณเมื่อไหร่ก็ยอมตายฝังไว้ในหลุมแห่งโคนโพนี้แล้วก็ประกาศชาวบ้านเอาน้ำนมมารดมาราดต่อมาหน่อพระศรีมหาโพธิ์ก็งอกงามขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์นี่มันเป็นความอัศจรรย์อีกอันหนึ่งแล้วก็เจริญงอกงามมาเรื่อยๆเป็นว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้เกิดขึ้นมาครั้งนี้เป็นการเกิดครั้งที่3ตายมาแล้ว2ครั้งจากน้ำร้อนและยาพิษแล้วก็มาถูกตัดต้นโค่นรากจะทำลายให้สิ้นซากแต่ก็ได้กลับเกิดงอกขึ้นมาอีก
เป็นการเกิดใหม่ครั้งที่สอง เกิดใหม่ครั้งที่หนึ่งเมื่อถูกน้ำร้อนลวกจากนางมหิสุนทรีจากน้ำยาพิษเกิดใหม่ครั้งที่สองก็คือการเกิดหลังจากถูกตัดต้นโค่นรากโดยพระเจ้าสาสังกาครั้งนี้ได้เกิดมาเป็นอันว่าตั้งแต่เกิดครั้งแรกแล้วมาเกิดใหม่อีก2 ครั้งเป็น3 ครั้งต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้เจริญงอกงามมาจนถึงปีพ.ศ. 2412-419ประมาณ 1,200 กว่าปีต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้ใหญ่โตมากร่มรื่นยืนต้นโบกสะบัดให้ลมพัดใบเสียงดังวังเวงเหมือนกับจะเรียกร้องผู้ที่เข้าไปใกล้ชิดวันนี้โคนไม้นั่นป่าไม้มาเถิดทำความเพียรคล้ายๆกับจะเป็นอย่างนี้สำหรับนิสัยผู้รักป่าผู้รักความสงบต้นไม้ทุกต้น เหมือนเรียกร้องให้เราเข้าไปหาเพื่อนั่งลงอยู่ในมุมสงบทำความเพียรในบริเวณที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ทรายทุกเม็ดหินทุกก้อนยังอ้อนยังเตือนยังกระตุ้นจิตใจให้สงบให้ระงับให้นั่งลงพิจารณาธรรมต้นพระศรีมหาโพธิ์เจริญงอกงามถึงพ.ศ. 2419ประมาณ 1,200 กว่าปีต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ถูกพายุพัดล้มลงไปทางทิศตะวันตกของมหาวิหารทุกวันนี้นั่นในสมัยนั้นรัฐบาลอังกฤษได้ปกครองอินเดียอยู่ก่อนที่มหาตมคานที่จะพาประชาชนปลดแอกจากอินเดียก็ถูกพายุสลาตันพายุใหญ่พัดโค่นล้มลงต้นมันแตกกระจายเละไปหมดเพราะมันแก่ต่อมาไม่มีใครสนใจต้นพระศรีมหาโพธิ์ล่วงเลยมาเป็น2 ปีย่างเข้าปีที่3นายพลลอร์ดคันนิงแฮมชาวอังกฤษผู้เชี่ยวชาญทางโบราณคดีท่านนายพลจึงขออนุญาตจากรัฐบาลเพื่อจะค้นบริเวณของต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าในต้นศรีมหาโพธิ์ตามตำนานทางพุทธศาสนาว่าเป็นต้นไม้ที่เกิดสหชาติพร้อมพระพุทธเจ้ามีการตายมีการเกิดใหม่มาถึง2 ครั้งน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้นี้เพื่อจะขุดจะค้นดูขออนุญาตทางการก็อนุญาตให้ก็เลยเลยขุดซากอะไรต่างๆขึ้นมาก็บังเอิญได้พบหน่อพระศรีมหาโพธิ์2 หน่อขึ้นอยู่ที่รากเก่าๆของมันหน่อหนึ่งนำไปปลูกไว้ณที่แห่งเดิมเดี๋ยวนี้ต้นนั้นที่ยังโยอีกหน่อหนึ่งนำไปไว้ที่ประเทศศรีลังกาทำให้นายพลลอร์ดคันนิงแฮมคนนี้เกิดมหัศจรรย์ขนลุกชูชันอภินิหารว่าต้นโพนี้ตายมาหลายครั้งแต่ก็ไม่เห็นตายสนิทมีการเกิดขึ้นมาอีกแล้ววันนั้นจนบัดนี้ต้นโพที่เราได้ไปประเทศอินเดียไปกราบไปไหว้ก็คือต้นโพที่เกิดมาหลังจากที่ได้ค้นพบของนายพลลอร์ดคันนิงแฮมเมื่อพ.ศ. 2423จนมาถึงวันนี้ก็กินเวลาไป109 ปีพอดีแต่เบี้ยน้อยๆเล็กๆที่เรามาปลูกกันวันนี้คือลูกคือหลานของต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นบัดนี้ได้มาเกิดที่นี่ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันปลูกร่วมกันบำเพ็ญบารมีเหมือนกับจะเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าพุทธศาสนาจักได้เจริญ
งอกงามสถาพรอยู่ณภูมิภาคแห่งนี้อีกต่อไปอย่างน้อยก็คือพวกเราทั้งหลายที่กำลังเคารพที่กำลังบูชากำลังประพฤติกำลังปฏิบัติตามแม้จะต้องอดข้าวจนตายภายใน24ชั่วโมงเพื่อระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนระลึกถึงพระศาสดาระลึกถึงคุณค่าแห่งธรรมเราก็ได้ทำแล้วอย่างน่าภาคภูมิใจยิ่งในวันนี้แล้วเราก็ได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์รวมกันในวันนี้อาตมาจึงรู้สึกอนุโมทนาพอใจยิ่งในการกระทำของพวกเราในวันนี้เหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่เราทั้งหลายควรจะได้พูดถึงควรจะได้รับรู้รับทราบเหมือนกับว่าการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันวิสาขวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไหลมาบรรจบครบกันเหมือนท่านทั้งหลายมาที่นี่ต้นศรีมหาโพธิ์ก็เกิดขึ้นโดยไม่ได้นึกได้ถึงมาก่อนว่าจะได้ปลูกในวันวิสาขะอันเป็นวันเกิดของพระพุทธเจ้าและวันเกิดของต้นโพธิ์เมื่อได้รับข่าวจากพระครูสาระธรรมคุณที่บ้านชาตินาคูว่าพี่น้องชาวชาตินาคูเตรียมจะเอามาปลูกให้ในวันที่ด้วยพวกเราก็ดีใจอาตมาก็ดีใจแต่เสร็จแล้วเมื่อคืนของวันที่15นั่นเองสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้น เหมือนปาฏิหาริย์ถ้าหากจะพูดว่าเป็นปาฏิหาริย์คุณวาลัยละดาพันธ์มาจากจังหวัดลำพูนกับคุณชาตรีชาติสกุลคณาจารย์และก็มีคุณสนิทเอี่ยมมงคลซึ่งทั้งสามนี้เดินทางมาจากจังหวัดลำพูนมาเยี่ยมอาตมาในเวลากลางคืนด้วยแล้วก็กลับในคืนนั้นก็มีงานพอได้ทราบข่าวว่าจะได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์คนทั้งสามมีความรู้สึกยินดีอนุโมทนายิ่งแต่ไม่มีเวลาได้อยู่ด้วยคุณสนิทเอี่ยมมงคลนี่ได้เดินทางไปอยู่ที่ประเทศเนปาลไปทำงานอยู่ที่นั่นและเนปาลกับอินเดียแต่ก่อนเป็นแผ่นดินเดียวกันบังเอิญคุณสนิทเดินทางกลับมาก็เอาดินที่ลุมพินีลุมบินเดที่พระพุทธเจ้าเกิดแล้วก็ที่พุทธคยาที่เกิดที่ตรัสรู้ที่เกิดของมหาโพธิ์อุตส่าห์เอาดินหอบหิ้วขึ้นเครื่องบินมาด้วยถือว่าดินนั้นเป็นสิริมงคลพอรู้ว่าจะปลูกโพแกก็บอกว่าจะรีบกลับไปลำพูนแล้วจะรีบส่งดินนี่มาร่วมใส่เข้าไว้ในโคนโพก็แสดงว่าวันนี้เราได้ปลูกโพอันเป็นเชื้อเป็นหน่อมาจากพุทธคยาที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ยังมีดินอุตสาห์ตามมาจากที่ประสูติที่ตรัสรู้มาใส่ที่นี่อีกด้วยเราทั้งหลายควรจะได้ขอบคุณควรจะได้อนุโมทนาในสายทานศรัทธาบุญญาบารมีที่ได้ทำร่วมกันทั้งคุณสนิทเอี่ยมมงคลคุณชาตรีชาติสกุลคณาจารย์และคุณวาลัยละดาพันธ์นี้เป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ด้วยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเหมือนกับได้นัดกันเดี๋ยวคนละทิศละทางซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจมาก่อนเป็นอันว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพระพุทธเจ้าวันวิสาขะที่เราได้รู้กันเราได้มาอดข้าวดังที่อาตมากล่าวมาแล้วเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาหลังจากนี้เราก็จะมีการนั่งสมาธิอบรมจิตให้สงบระลึกถึงพระพุทธเจ้าให้มากอย่างน้อย2 ชั่วโมงค่อยออกจากสมาธิกันก่อนที่จะมาอบรมสมาธิภาวนากันเราก็ควรจะเข้าใจมากไปกว่านี้ต้นศรีมหาโพธิ์นี่ความจริงเมื่อก่อนมันมีชื่อว่าอัสสัทธะแต่มันมีชื่อใหม่เมื่อพระพุทธเจ้าได้ไปนั่งตรัสรู้บรรลุธรรมสว่างตะไว้ขึ้นที่ใต้โคนโพนี้ต้นโพนี้จึงมีชื่อว่าโพธิโพธิซึ่งแปลว่าปัญญาทีนี้เมื่อพูดถึงโพธิแปลว่าปัญญาแล้ว
วันนี้เราท่านทั้งหลายมานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ร่มเงาแห่งแมกไม้อันร่มรื่นในอารามนี้กลางพื้นดินมีชีวิตความเป็นอยู่เหมือนกับพระพุทธเจ้าในวันนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นพุทธเจ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าก็ทำความเป็นอยู่ชีวิตจิตใจในวันนี้เหมือนกับท่านอยู่ใต้ร่มไม้กลางดินด้วยกันอย่างนี้ถ้าหากท่านเกิดความรู้ความเข้าใจสภาวะธรรมทั้งหลายตามเป็นจริงระดับใดระดับหนึ่งต้นไม้ทุกต้นที่ท่านนั่งอยู่ใต้โคนของมันนี่มันก็พร้อมที่จะกลายมาเป็นต้นโพเรียกว่าต้นไม้แห่งปัญญาพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่เคยปรากฏได้ตรัสรู้บรรลุธรรมบนปราสาทบนวิมานบนเรือนยอดมีได้อยู่อย่างนี้ทีนี้เมื่อสัตว์ที่มีความรู้มีความฉลาดมีคุณธรรมสูงชื่อสัตว์นั้นก็เปลี่ยนไปเป็นโพธิสัตว์คือสัตว์ที่มีปัญญาวันนี้เราเป็นลูกศิษย์ของพระโพธิสัตว์สิทธัตถะราชกุมารและเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ได้ตรัสรู้ยิ่งไปกว่าโพธิธรรมดาและวันนี้ลำลึกถึงท่านได้ปลูกทั้งโพและก็เวียนเทียนรอบมหาโพธิ์กิจกรรมที่ทำในวันนี้คงไม่เสียหายคงจะเป็นที่บุญญาบารมีในแต่เก่าแต่ก่อนได้ส่งเสริมกันมาเป็นทอดๆให้มันมาถึงวันนี้จึงได้มารวมกันเอาละทีนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับเวลาตามตำนานที่เล่ากันมาเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปว่าพระพุทธเจ้าท่านประสูติในเวลากลางวันซึ่งเป็นเวลาเที่ยงวันในขณะที่เดินทางแวะพักอยู่ที่สวนอุทยานแห่งหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าป่าสาระได้ประสูติที่นั่นเพราะฉะนั้นจึงเป็นอันว่าท่านประสูติเวลากลางวันเราก็เลยปลูกโพในเวลากลางวันเพราะว่าต้นโพก็ดีมากันทกะนายชนะการุทายีอานันทะสิริมหามายาอย่างนี้คุ้มทองทั้งสี่สีมหาโพธิ์ล้วนแต่เกิดเวลาเดียวกันก็ตรงเวลาเที่ยงวันหรือเกือบเที่ยงวันซึ่งเราถือกันเอามาปลูกต้นโพในวันนี้ถือว่าเป็นเวลาเกิดพอดีทีนี้การตรัสรู้ของท่านนั้นก็มีในเวลารุ่งอรุณของวันเช่นวันนี้อีกเหมือนกันเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้ซึ่งไม่ค่อยมีใครสนใจนะเราไม่สนใจเพราะนั้นวันนี้เราจะอยู่กันจนถึงเช้าตรู่ส่วนมากในเวลาเช้าตรู่คนไม่ค่อยสนใจบางคนก็ยังไม่ตื่นนอนบางคนก็กำลังคิดบ้าคลั่งในเรื่องการงานต่างๆยุ่งกันไปหมดไม่ค่อยมีใครเคยคิดว่านาทีนั้นนาทีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือรุ่งอรุณเมื่อเช้าวันนี้ตอนเช้าบางคนก็ตื่นมาแล้วแต่ก็วุ่นวายด้วยกิจการงานบางครั้งก็กำลังยุ่งอยู่กับกามารมณ์ นี่ค่อยเข้าใจเกิดตอนกลางวันตอนเที่ยงวันของวันวิสาขะนี้แล้วก็ตรัสรู้ตอนรุ่งอรุณเมื่อทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าไม่นับถือพระพุทธเจ้าถ้าหากมัวแต่วุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องกามารมณ์ในตอนเช้าตอนรุ่งอรุณหรือว่าบ้าคลั่งอยู่กับการงานแม้จะเป็นพระเป็นเณรก็เป็นเสียเปล่าไปดูบาศกอุบาสิกาก็เป็นเสียเปล่าในการที่จะไม่คอยนึกกำหนดว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เมื่อรุ่งอรุณของวันนี้แต่ตัวก็ยังมัวบ้าคลั่งเรื่องกามารมณ์เรื่องกิจการงานบ้างเรื่องอื่นบ้างไม่ได้คอยกำหนดที่จะทำความเคารพสักการะหรือระลึกนึกถึงขณะที่สำคัญที่เป็นการตรัสรู้นั่นไม่คอยสนใจและนึกคิดไว้สำหรับปีต่อๆไปควรจะได้ทำกันให้มันยิ่งขึ้นอย่างพันนี้เลยเราทำกันอย่างสุดเหวี่ยงถึงที่สุดอย่างนี้ก็เป็นการดีแต่ทุกๆปีที่ผ่านมาที่นี่ก็ทำอยู่อย่างนี้แต่ท่านทั้งหลายต้องมาคิดดูว่าเราควรจะทำแบบไหนทีนี้ก็ถึงเวลาปรินิพพานเป็นเวลาเที่ยงคืนหรือเป็นเวลาดึกเพราะวันนี้อีกเหมือนกัน ที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานใต้ต้นไม้ตามเคยกลางพื้นดินตามเคยมีเตียงเตี้ยๆรองแล้วก็
ใต้ต้นไม้สาระอย่างเดียวกันกับการประสูติในอุทยานที่พักเดินทางแห่งหนึ่งแต่คอยดูเอาเถิดว่าจะมีสักกี่คนที่สนใจในเวลาเที่ยงคืนวันนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระพุทธเจ้าโชคดีอยู่หน่อยหนึ่งที่ว่าเรามีพิธีวิสาขบูชาแล้วเราก็นิยมทำกันจนสว่างวัดวาอารามที่ใหญ่ๆที่ครูบาอาจารย์ท่านมีความเคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าท่านประพฤติปฏิบัติกันหนักหน่อยท่านก็เอากันสว่างแต่บางแห่งก็สว่างฟังเทศไปสูบบุหรี่กันไปพระก็สูบไปเคี้ยวไปดื่มกาแฟโอวัลตินสนุกกันไปจนสว่างก็ได้ เพราะถ้าเวลาเที่ยงคืนนั้นคงจะเป็นเวลาที่มีจิตใจนึกถึงอาการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าอยู่บ้างจึงจะเป็นการดีแต่สำหรับพวกเราคนที่ขี้เกียจสันหลังยาวเวียนเทียนปลกเสร็จแล้วก็เข้านอน อย่างนี้ก็คงไม่ได้ลืมตา อาปากได้เห็นธรรมของพระศาสดาในขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานคือเที่ยงคืนเราคงไม่เห็นแน่เพราะเราหลับไปซะก่อนแล้วนี่เราอย่าไปเอาอย่างคนพวกนั้นเลยจงได้พยายามทำตามความคิดและสติปัญญาของเราว่าในวันเช่นนี้เวลาเช้าตรู่เป็นการตรัสรู้เวลาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเวลาเที่ยงวันเป็นเวลาประสูติและเวลาเที่ยงคืนเป็นเวลาปรินิพพานเราจะให้เวลาทั้งสามนี้อยู่ในความทรงจำอยู่ในความระลึกนึกคิดความประพฤติปฏิบัติเพื่ออุทิศบูชาเคารพสักการะของเราอย่างเต็มที่ไม่ต้องกินไม่ต้องนอนกันทีนี้ต้องระวังว่าพระพุทธเจ้านะท่านจะประสูติเที่ยงวันนี้ให้ยิ่งกว่าที่ว่าลูกหลานของตัวเองจะคลอดออกมาในเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งกุลีกูจอกันเป็นการใหญ่ทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งหมอทั้งแพทย์แต่เวลาที่ตรงกับเวลาประสูติของพระพุทธเจ้านั้นแล้วก็ไม่สนใจเสียเลยอีกไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมงปีหนึ่งก็มีจะเพียงครั้งเดียวเท่านั้นทีนี้เมื่อนึกถึงเวลากลางคืนเราก็จะพยายามทำจิตใจให้ปราณีตสุขุมสำหรับเข้าใจความหมายของคำว่าปรินิพพานนั้นให้เต็มที่ให้จนได้ในเวลาทั้งสามนี้เป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดเป็นเหตุการณ์อันสำคัญที่สุดของพุทธบริษัทได้จริงๆก็ควรจะทำอย่างนี้ทีนี้เมื่อพูดถึงสถานที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านั้นเกิดอยู่ในประเทศอินเดียซึ่งเราเรียกกันว่าชมพูทวีปและเมื่อได้ศึกษาละเอียดลงไปก็ทราบได้ว่าอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียแล้วก็ลามลงมาทางภาคกลางตอนต่อกันกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือพระพุทธเจ้าประสูติอยู่ที่สวนลุมพินีเดี๋ยวนี้อยู่ในประเทศเนปาลนะอย่างที่เราได้ดินเอามาปลูกพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอามาจากเนปาลเดี๋ยวนี้ลุมมินเดภาษาสมัยปัจจุบันเรียกว่าลุมมินเดแต่ที่อยู่ในประเทศเนปาลทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสุดแดนประเทศอินเดียต่อประเทศเนปาลและเข้าไปในประเทศเนปาลตั้งหลายไมล์แต่เนื่องจากเขาเคยนับประเทศเนปาลรวมอยู่ในประเทศอินเดียเราจึงเรียกว่าประสูติในอินเดียหรือในชมพูทวีปชมพูทวีปมันอมไปหมดทั้งเนปาลแล้วก็ประเทศปากีสถานแล้วก็ประเทศบังกลาเทศเนี่ยเป็นชมพูทวีปกันทั้งนั้นการตรัสรู้นั้นในภาคตอนเที่ยงวันแล้วก็อยู่ที่ประเทศอินเดียที่แคว้นพิหารตำบลที่เรียกกันว่าขยาเดี๋ยวนี้ก็เรียกกันว่าขยาอยู่ส่วนปรินิพพานนั้นอยู่ทางแคว้นมันระอยู่ทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียในดินแดนของประเทศอินเดียอีกอย่างเดียวกันทางภาคอีสานของอินเดียเป็นนั้นว่าสถานที่ที่เกี่ยวกับพุทธเจ้ามีอยู่ส่วนหนึ่งของประเทศอินเดียเท่านั้นไม่ได้ทั่วไปทั้งประเทศอีกเลยเพราะประเทศอินเดียมันใหญ่กว้างเท่ากับทวีปหนึ่งทีเดียวพระพุทธเจ้าท่านประสูติท่านตรัสรู้ท่านปรินิพพานอยู่ที่มุมหนึ่งของประเทศอินเดียคือมุมตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดลงมาจนจดภาคกลางนี่พูดง่ายว่าท่านเกิดอยู่ในภาคอีสาน ของประเทศอินเดียทุกวันนี้
สถานที่เกี่ยวกับการประสูติการตรัสรู้และปรินิพพานนั้นอยู่ตรงนี้ผู้ที่มีความสนใจก็ไปค้นดูตามตำรับตำราก็ได้เอาละทีนี้การประสูติคนทั่วไปเข้าใจกันตามตัวหนังสือว่าคลอดจากครรภ์มารดาตรัสรู้ก็คือวันเวลาที่รู้แจ้งเห็นจริงถึงที่สุดว่าอะไรเป็นอะไรด้วยพระองค์เองและนิพพานก็คือการทำลายเบญจขันธ์ซึ่งบางคนมักจะเอาไปปนกับคำว่าตายค่อยท่านหลายเลยคิดดูให้ดีๆตายก็เป็นการทำลายเบญจขันธ์นิพพานก็เป็นการทำลายเบญจขันธ์แต่ว่ามันไม่เหมือนกันที่ว่าดับขันธ์ปรินิพพานกับตายมันดูภายนอกมันเหมือนกันแต่ความจริงมันไม่ใช่อันเดียวกันดอกที่เรียกว่าตายนั้นทำลายเบญจขันธ์ไม่หมดเชื้อยังจะต้องเกิดใหม่ตกนรกบ้างขึ้นสวรรค์บ้างที่เรียกว่านิพพานนั้นทำลายเบญจขันธ์อย่างหมดเชื้อไม่มีการเกิดใหม่ผิดกันอย่างยิ่งตรงนี้นี่เรียกว่าเราพิจารณาเหตุการณ์นั้นตามตัวหนังสือหรือตามคำพูดตามธรรมดาสามัญว่าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานมันก็เลยได้กันแต่เพียงในตัวหนังสือว่านิพพานนั่นคือตายใครก็นิพพานกันทั้งนั้นใครๆก็ต้องตายง่ายเหลือเกินนิพพานนี่เราต้องเข้าใจกันพิจารณากันให้เห็นความสำคัญที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นจะมีทางที่จะพิจารณาได้โดยสติปัญญาของพุทธบริษัทเราได้รับการศึกษามาแล้วตามสมควรอาตมาอยากจะพูดในเรื่องนี้ให้เข้าใจเกี่ยวกับการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมันมีความหมายลึกซึ้งเกินกว่าธรรมดาที่เราเข้าใจเรียกว่าความหมายในทางจิตใจทางคุณธรรมไม่ใช่ตามทางโลกตามทางความเข้าใจทางวัตถุความหมายที่แท้จริงในทางธรรมนั้นเราควรจะมีหัวข้อกำหนดลงไปว่าการประสูติก็คือการเกิดทางร่างกายดังที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นส่วนการตรัสรู้คือการเกิดโดยญาณโดยปัญญาเกิดทางใจส่วนการปรินิพพานนั้นคือการชนะการเกิดโดยสิ้นเชิงไม่ต้องเกิดไม่ต้องตาย ฟังให้ดีอย่างที่หนึ่งนั้นเป็นการเกิดทางร่างกายเรียกว่าประสูติอย่างที่สองเป็นการเกิดทางญาณเรียกว่าตรัสรู้และอย่างที่สามนั้นเป็นการชนะการเกิดโดยสิ้นเชิงแล้วก็ชนะตายอีกด้วยพูดซ้ำๆแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการประสูติเป็นการเกิดทางร่างกายการตรัสรู้เป็นการเกิดโดยญาณการปรินิพพานนั้นเป็นการเอาชนะความเกิดได้โดยสิ้นเชิงไม่ต้องเกิดกันอีกต่อไปค่อยทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจึงจะเข้าใจคำว่านิพพานนิพพานมาพูดถึงตัวนี้คนธรรมดาก็มามวนระลึกถึงแต่เรื่องการเกิดทางกายการเกิดทางกายที่เรียกว่าประสูติมันการเกิดของคนธรรมดาหรือของใครก็ตามมันก็เหมือนกันที่นี่ตำนานนั้นเล่าว่าการเกิดของพระพุทธเจ้าเป็นการเกิดของอัจฉริยบุคคลที่คนที่จะมาช่วยกู้โลกให้พ้นไปจากความทุกข์ท่านแสดงปาฏิหาริย์เกี่ยวกับการเกิดนั้นโดยรูปของบุคลาธิฐานพอเป็นสิทธัตถะประสูติออกจากครรภ์มารดาสิ่งต่างๆได้ปรากฏออกมาอย่างนั้นเป็นปาฏิหาริย์เดินย่องออกมาจนเหมือนพระธรรมกถึกเดินลงจากธรรมะท่านหลายลองคิดดูแล้วก็ยังบอกว่ามีปาฏิหาริย์ต่างๆโลกนี้สว่างไสวคนตาบอดก็เห็นได้คนง่อยก็เดินได้คนหูหนวกก็ได้ยินนรกสวรรค์อะไรเปิดโล่งมองเห็นกันไปหมดเลยด้วยอานุภาพของการเกิดแผ่นดินนั้นได้หวาดหวั่นไหวโดยที่แท้นั้นหมายถึงการเกิดของบุคคลที่จะมาชี้ให้เห็นสิ่งต่างๆเช่นว่าคนตาบอดก็สามารถจะเห็นธรรมะเพราะว่าบอดอยู่ด้วยอวิชชาหรือหลับอยู่ด้วยอวิชชาพระองค์มาทำให้ตื่นและที่ว่าคนง่อยเดินได้หมายความว่าคนทุกคนในโลกนี้มันเป็นง่อยมีขาวิ่งไปไหนมาไหนได้ก็ไปได้แต่ทางวัตถุแต่จิตใจมันเป็นง่อยไม่สามารถที่จะเดินทางไปหานิพพานไปถึงความดับทุกข์ไม่สามารถไปสู่ความพ้นทุกข์ได้มันขยโยกขยเยกมันขยอขยะมันก็เลยเป็นง่อยแต่ที่คนง่อยก็เลยเดินได้เมื่อได้รับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็รู้จักทางคือการเดินทางทางจิตใจง่อยทางจิตใจเป็นเปี้ยเป็นง่อยจุดหมายปลายทางของชีวิตทุกชีวิตทำให้คนง่อยเหล่านั้นคือคนเดินไม่ได้ทางจิตใจไม่สามารถจะก้าวหน้าไปได้
ก็เลยต้องกล้าเดินแล้วก็ถูกทางถึงเป้าหมายทำให้ทุกทิศทุกทางเปิดโล่งเห็นกันหมดไม่ว่าจะเลี้ยวไปทางสวรรค์ก็เห็นสวรรค์เลี้ยวไปทางนรกเห็นนรกเลี้ยวไปทางทิศไหนเห็นกันทางนั้นหมายความว่าคำสอนของพระศาสดาที่เกิดมานั้นจะทำให้คนรู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ชั่วอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นี่นรกนี่สวรรค์นี่ควรละนี่ควรเจริญอะไรต่างๆเหล่านี้มันมองเห็นทะลุปุโปร่งไปหมดในคำสอนที่พระองค์สอนไว้และมันก็เป็นปัจจตังรู้ได้เป็นเอหิปัสสิกังนอกจากรู้ได้เห็นได้แล้วก็รู้ได้เฉพาะตัวของบุคคลนั้นที่ทำกันจริงๆการเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้คนรู้อย่างนี้ท่านจึงเอามาไว้ใส่ในที่ประสูติว่าเมื่อประสูติออกมาแล้วโลกได้สว่างสวัยคนหูหนวกได้ยินคนตาบอดมองเห็นคนเปี้ยคนง่อยเดินได้นรกสวรรค์มองเห็นกันหมดเพราะฉะนั้นการประสูติของบุคคลชนิดนั้นแม้พอสักว่าประสูติมาเท่านั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ควรสนใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียวท่านยังได้กล่าวเป็นปาฏิหาริย์แถมไว้อีกว่าประสูติจากครรภ์มารดาแล้วก็เดินได้ไม่ใช่เพียงแต่เดินได้ยังพูดได้อีกด้วยไม่ใช่เพียงแต่พูดได้อย่างธรรมดากลับพูดประกาศบรรลือสีหนาฏฟังให้ดีไม่ใช่พูดธรรมดาเรียกแม่เป็นเท่านั้นยังพูดประกาศว่าเราเป็นคนประเสริฐที่สุดในโลกเราเป็นพี่เขาทั้งหมดในโลกเราเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายการเกิดใหม่จะไม่มีอีกแก่เรานี่ลองคิดดูว่าเป็นการประกาศบรรลือสีหนาฏท้าทายสักเท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็มาพูดกันถึงเรื่องตรัสรู้นั่นคือการเกิดมาทางกายทีนี้ก็มาเกิดอีกทางญาณเกิดทางจิตคือการตรัสรู้ตรัสรู้เกิดทางญาณเกิดมาก็แผ่นดินหวาดแผ่นดินไหวเขาเสนนุราชสั่นสะเทือนอีกแล้วโลกนี้บอกสว่างสวัยไปหมดเป็นอภินิหารยิ่งใหญ่นั่นก็ไม่ต้องอธิบายมันเป็นเรื่องปุคลาธิฐานาคือความหมายทางด้านจิตใจอย่างเดียวกันที่กล่าวมาแล้วเรื่องมาว่าสูงขึ้นมากกว่านั้นหมายถึงว่าเกิดออกมาทางใจตอนเกิดตอนเดินได้ย่อง7-9แล้วก็ประกาศว่าเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเราเป็นพี่ใหญ่เขาที่สุดในโลกการเกิดใหม่ของเราจะไม่มีนั่นก็หมายความว่าเกิดทางกายตอนจากที่มาตรัสรู้ใต้โคนโพในวันวิสาขบูชาตอนรุ่งอรุณในวันวิสาขวันเพ็ญเดือน6เมื่ออายุ35 ปีนั้นเป็นการเกิดอีกครั้งที่2ที่เรียกว่าทวิชาแปลว่าเกิดครั้งที่2เหมือนกับนกกับไก่ที่มันเกิดมาพวกง่ายๆเกิดมาจากไข่นั่นเกิดมาธรรมดาจากท้องแม่คลอดออกมาเป็นไข่เมื่อแม่มันกกมันฟักแล้วมันจึงออกมาเป็นตัวนี่มันเป็นเกิด2 ครั้งเรียกว่าทวิชาคนเราก็เหมือนกันเหมือนพวกพราหมณ์เขาเกิดมาคลอดจากท้องแม่แล้วเขาก็เรียกว่าเกิดมาครั้งหนึ่งแต่พอได้เราเรียนคัมภีร์ไตรเพศรอบรู้แล้วเขาก็จะสวมสายได้แสดงความเป็นพราหมณ์โดยสมบูรณ์ที่เรียกว่ายันโชปวีตะยันโชปวีตะเรื่องใดทำนองนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นการเกิดอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยวิทยาคุณเกิดเป็นพราหมณ์โดยสมบูรณ์ที่แรกนั้นเป็นพราหมณ์แต่สว่าเกิดมาจากท้องแม่ที่เป็นพราหมณ์ทีหลังนี้เกิดโดยจากการรู้เรียนพระเวทจนจบทำพิธีมอบรับว่าเป็นพราหมณ์ที่สมบูรณ์เมื่อกับเรียนจบชั้นป .4 แล้วก็ไปต่อโรงเรียนมัธยมไปเข้าโน่นไฮสคูลแล้วก็ไปเข้าอุดมศึกษาเรียนจบมหาวิทยาลัยได้รับปริญญาใส่เสื้อคลุยรับปริญญานั่นแหละเป็นการเกิดอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดเป็นบัณฑิตนี่เราจะเห็นได้อย่างนี้ภาษาบาลีว่าทวิชาแปลว่าเกิดหนเกิด2 หนเกิดครั้งที่2เกิด2 ครั้งใช้เรียกพวกพราหมณ์สูงขึ้นมากกว่านั้นอีกซึ่งเราจะเอามาใช้เกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเวลาที่ท่านเกิดมาจากพระคันมารดาก็เรียกว่าเกิดโดยพระกายขั้นในตรัสรู้ตัดกิเลสหมดสิ้นเชิงดับทุกสิ้นเชิงกลายเป็นคนใหม่คนหนึ่งไม่เหมือนกับคนเก่าโดยประการทั้งปวงเหมือนกับพลเอกชาติชายจุฬวรรณนะมาเกิดเกือบจะถึงปีแล้วเกิดเป็นนายกรัฐมนตรีเห็นไหมได้รับ
ยอมรับจากสภาผู้แทนราษฎรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มอบอำนาจให้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่แสดงให้เห็นความเกิดการตรัสรู้ก็คือการเกิดโดยพระญาณเป็นการเกิดโดยพระญาณอย่างไรเราจะต้องศึกษาให้ทราบถึงอาการของการตรัสรู้ว่าอาการของการตรัสรู้นั้นมีอะไรเกิดออกมาจากการตรัสรู้นั้นมันมีอาการของการเกิดเหมือนกันคืออาการเกิดของญาณทัศนะนั่นเองมันเกิดญาณออกมาเป็นลำดับตั้งแต่ต่ำๆขึ้นไปจนสูงขึ้นจนสุดท้ายญาณที่เป็นเหตุให้รู้จักนามรูปรู้จักเหตุปัจจัยของนามรูปรู้จักความเปลี่ยนแปลงของนามรูปรู้จักความน่าเบื่อหน่ายของนามของรูปรู้จักความเบื่อหน่ายรู้จักหาทางให้พ้นจนกระทั่งเกิดความพ้นซึ่งเราจะเรียกว่าพยานที่เป็นเครื่องทำอาสวะให้สิ้นอันได้แก่อาสวะขยายานญาณเกิดขึ้นตามลำดับจนถึงญาณสุดท้ายเป็นอาสวะขยายานทำอาสวะความเคยชินที่จะก่อให้เกิดทุกข์มันสิ้นไปมันเป็นผลพลอยได้ก็คือปัจเจเวคขณะญาณอีกอันหนึ่งคือการพิจารณาเหตุให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เราหมดอาสวะแล้วหมดทุกข์แล้วไม่มีความเกิดอีกต่อไปอีกแล้วดังนี้ญาณสุดท้ายบอกให้ทราบได้ต้นอยู่เนื้อความเป็นทุกข์เป็นอะไรไปหมดแล้วเนื้อความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนื้อความเป็นสัตว์เนื้อความเป็นเทวดาเนื้อความเป็นอะไรทั้งหมดอย่างนี้ทีนี้ก็มาถึงการปรินิพพานก็หมายถึงเอาชนะความเกิดโดยสิ้นเชิงไม่ต้องมามัวเกิดยุ่งยากลำบากกันอีกต่อไปขึ้นชื่อว่าการเกิดแล้วมันลำบากมันทุกข์ขังชาติปุณังเกิดที่ไรมันเป็นทุกข์ร่ำไปจะเกิดเป็นสัตว์จะเป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมเป็นมนุษย์ยุ่งยากลำบากอย่างพวกเทวดาพวกมารพวกพรหมเกิดเป็นอะไรนะฉะนั้นความเกิดนี้ไม่ใช่ของที่น่ายึดมั่นถือมั่นหลังจากนั้นพระองค์ก็แสดงธรรมเทศนาหลังจากนั้นครั้นต่อมาเบญจขันธ์ที่บริสุทธิ์นั้นได้ดับลงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่หมดอุปทานแล้วแต่มันก็ยังทำงานอยู่ที่นี่มันหมดเชื้อหมดเหตุหมดปัจจัยแตกสลายก็เรียกว่าดับขันธ์ปรินิพพานพร้อมกับการตรัสรู้นั้นขันธ์ยังอยู่ยังเดินไปเดินมายังกินข้าวกินปลาอย่างนี้มีธาตุมีขันธ์อยู่ธรรมดาแต่ขันธ์ชนิดนี้ไม่มีอุปทานคือจิตเข้าไปยึดว่าเป็นตัวเราในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณพูดไปแล้วท่านก็ยิ่งจะฟังไม่เข้าใจถ้าหากท่านสนใจหน่อยพิจารณาหน่อยผ่านโลกมานานส่วนมากมีแต่คนเฒ่าคนแก่ก็จะฟังถูกถ้าฟังไม่ถูกก็ทำความเพียรทำสมาธิอยากให้จิตใจหลงเข้าไปยึดมั่นสิ่งใดทำเป็นลืมล้มละลายทุกสิ่งทุกอย่างซะในวันนี้แล้วมันก็จะมีขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรือ30 นาทีก็แล้วแต่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะได้รับประโยชน์นี่เราพิจารณากันอย่างนี้ถึงความสำคัญของวิสาขบูชามันมีความสำคัญอย่างไรที่ต้องสนใจประกอบพิธีวิสาขบูชานี่ให้ได้ประโยชน์ว่าการกระทำวิสาขบูชาไม่ใช่แต่ประเทศเราประเทศที่เป็นพุทธบริษัททั้งหมดก็ทำวิสาขบูชากันทั่วๆไปในโลกคนที่ยังไม่เคยเป็นพุทธบริษัทก็เป็นพุทธบริษัทเพิ่มขึ้นในประเทศที่ไม่เคยมีพุทธบริษัทก็มีพุทธบริษัทเพิ่มขึ้นในประเทศอินโดนีเซียเดี๋ยวนี้เขาก็ถือเอาวันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการเพราะว่าชาวพุทธได้เพิ่มขึ้นในอินโดนีเซียเขาทำวิสาขบูชากันเพิ่มขึ้นทั่วทุกมุมโลกหรือทุกๆแห่งในโลกเป็นอันว่าเราทำกันทั่วโลกก็ว่าได้ตามมากตามน้อยความต้องการในเรื่องนี้จะมีอย่างไรก็เกี่ยวกับความคิดความนึกอย่างสุขุมแยบคายของบุคคลผู้นั้นอีกเหมือนกันเด็กๆก็คงจะคิดว่าจะได้แห่โคมสนุกดีจุดธูปจุดเทียนชาวบ้านทั่วไปก็จะนึกว่าจะได้เวียนเทียนทั้งสนุกทั้งได้บุญได้ความอิ่มอกอิ่มใจเพราะฉะนั้นต้องทำมีความสำคัญกันอย่างนี้ถ้ามองเห็นความสำคัญของวิสาขบูชาเพียงเท่านี้ก็ยังไม่ดีไปกว่าเด็กๆที่นึกว่าจะได้แห่โคมไฟจะได้แห่ธูปแห่เทียนคนแก่คนเฒ่าโดยเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาควรจะรู้ถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาให้มากไปกว่านั้น
ถ้าท่านอยากจะทราบความสำคัญของวิสาขบูชาก็จำเป็นจะต้องระลึกพิจารณาให้เห็นความหมายอันแท้จริงของวิสาขบูชานั้นชี้เห็นง่ายๆก็ว่าเมื่อไรเราเข้าใจความหมายของการประสูติการตรัสรู้การปรินิพพานอย่างลึกซึ้งเหมือนที่ว่ามาแล้วมันทำให้เกิดศรัทธาของเราแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในพระพุทธเจ้ามันทำให้ปัญญาของเราแจ่มกระจ่างกว้างขวางออกไปในธรรมะของพระพุทธเจ้ามันทำให้เมตตากรุณาของเราแผ่ไพศาลเข้มแข็งลึกซึ้งขึ้นไปกว่าแต่ก่อนลองคิดดูเถิดการทำวิสาขบูชาที่ถูกต้องตามความหมายที่แท้จริงนั้นแหละจะย้ำให้เกิดศรัทธาให้มันแน่นแฟ้นให้มันมั่นคงให้มีปัญญาสว่างไสวไม่ต้องมาพุบโผล่เหมือนพระจันทร์มีข้างขึ้นข้างแรมและศรัทธาก็จะไม่ต้องสั่นคลอนพุบโผล่ทำมันมั่นคงเป็นอาจารศรัทธาไม่หวั่นไหวไม่งอนเงียนคลอนแคลนมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นอย่างนี้ต้องตอกย้ำว่าการทำวิสาขบูชาที่ถูกต้องจึงมีความสำคัญมากในการที่จะย้ำศรัทธาของเราให้แน่นแฟ้นลงไปในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พิจารณาถึงการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าให้ลึกซึ้งแล้วปัญญาของเราก็จะแผ่ขยายออกกว้างขวางเบิกบานออกไปตามทีนี้เราอยากจะรู้อยากจะทราบซึ่งถึงคุณค่าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆถึงชีวิตจิตใจจริงๆเราก็ต้องมาทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้ามีความเป็นอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ากินเหมือนพระพุทธเจ้านอนเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างวันนี้ไม่จะคุยเราเป็นอยู่อย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเมื่อท่านตรัสรู้แล้วเมื่อท่านออกบวชเมื่ออายุ29 ปีนั้นท่านมีความเป็นอยู่ใต้ร่มไม้กลางพื้นดินตลอดตรัสรู้ใต้ร่มไม้กลางพื้นดินวันนี้เราก็มาอยู่ใต้ร่มไม้กลางพื้นดินบรรยากาศสภาพแวดล้อมวันนี้ก็เหมือนกับวันนั้นเหมือนกับวันนั้นเหมือนวันที่พระพุทธเจ้าท่านเป็นอยู่อย่างนั้นค่อยแล้วเข้าใจ45 ปีหลังปรินิพพานส่วนมากใต้ร่มไม้กลางพื้นดินนี่คือความเป็นอยู่ของท่านที่นี่การกินพระพุทธเจ้าท่านก็กินง่ายๆท่านไม่เลือกไม่ว่าอาหารนั้นจะเป็นอะไรชนิดใดจากอาหารอันปราณีตของพระมหากษัตริย์จนถึงอาหารของชาวบ้านทุกข์ยากลำบากธรรมดาหรือหนักเข้าถ้าท่านเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่1หน้าแรกๆ2-3 หน้าแรกท่านก็จะได้พบพระพุทธเจ้าท่านเป็นอยู่กินข้าววันละฝ่ายมือต้มไม่มีอะไรกับก็ยังได้ตลอดพรรษาความอดอยากพระสงฆ์ตำข้าวเอาข้าวใส่ครกตำข้าวเปลือกแล้วก็มาแบ่งกันต้มแล้วก็แบ่งพระพุทธเจ้าด้วยท่านทั้งหลายลองคิดดูความเป็นอยู่ก็ง่ายๆอย่างนั้นวันนี้เรามาเป็นอยู่อย่างพุทธเจ้าถ้าเราอยากรู้บุคคลใดเป็นคนเช่นไรพยายามเป็นอยู่เหมือนคนนั้นกินเหมือนคนนั้นอยู่เหมือนคนนั้นเดี๋ยวนี้เรามานุ่งห่มเสื้อผ้าสบายๆกินอยู่วันนี้อดซะ24 ชั่วโมงแล้วก็มาอยู่กลางดินใต้ร่มไม้มาพระพุทธเจ้าแล้วจิตใจมันก็จะกระตุ้นให้ง่ายขึ้นที่จะสงบที่จะระงับที่จะมีจิตใจเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วจะใกล้ธรรมะเข้าไปทุกทีทีนี้พวกเรานั้นไม่ค่อยจะมีความมั่นใจในธรรมะคิดว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องมีธรรมะขอให้มีใส่ปากใส่ท้องซะก่อนแล้วเรื่องธรรมะก็ค่อยว่ากันทีหลังธรรมะยังไม่จำเป็นท่านทั้งหลายลองคิดดูคนส่วนมากเป็นอย่างนี้เราจะต้องมาคิดว่าธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เหมือนกับอาหารที่เรากินเข้าไปอาหารนั้นเรากินเข้าไปเดียวก็หิวอีกแล้วมันก็ไม่สามารถจะหยุดความหิวได้มันต้องกินอยู่บ่อยๆรู้จักพิจารณากันอย่างนี้นี่ธรรมะนี่ก็เหมือนกันจะต้องมีกิน
ในจิตในใจจะต้องมีธรรมะเหมาะสมแก่คนทุกประเภททุกชั้นทุกเพศทุกวัยอานิสงส์ของธรรมะจึงมีมากเราจะต้องนำมาใช้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีใส่ปากใส่ท้องด้วยซ้ำไปตั้งแต่ก่อนหาใส่ปากใส่ท้องเนี่ยจะต้องมีธรรมะอย่าไปคิดว่าให้มันมีใส่ปากใส่ท้องซะก่อนแล้วจึงจะมาสนใจธรรมะเพราะธรรมะนั้นเป็นเรื่องให้มีอยู่มีกินเพื่อว่าจะได้มีจิตใจเป็นปกติเยือกเย็นแล้วการหาใส่ปากใส่ท้องนั้นมันก็จะเป็นไปตามปกติถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วคนเราจะตกนรกจะทนทุกข์ตกนรกทั้งเป็นตลอดเวลาจะมีจิตใจวิปริตวิกลวิการถึงกับว่าไม่สามารถจะเป็นมนุษย์ปกติได้มีอันจะเป็นไปในลักษณะต่างๆเดี๋ยวนี้ได้ทราบว่าเป็นโรคประสาทกันเยอะภาคอีสานได้เป็นพระเอกในโรคประสาทแล้วอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อวันที่19เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามติชนบอกว่าโรงพยาบาลอุบลคือโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์และโรงพยาบาลขอนแก่นรับไม่ไหวคนอีสานเป็นโรคประสาทเยอะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะอะไรก็ว่าเราไม่มีอานิสงส์แห่งธรรมะเราไม่ได้รับประโยชน์จากธรรมะเรามองข้ามกันนี่เราเข้าใจกันอย่างนี้ว่าธรรมะนั้นมันไม่มีประโยชน์ความจริงธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีขอบเขตจำกัดมีความจำเป็นยิ่งกว่าเรื่องปากเรื่องท้องต้องเห็นแก่ธรรมะก่อนเห็นแก่ปากแก่ท้องต้องเข้าใจธรรมะให้ถูกให้ตรงเช่นคำว่าสันโดษธรรมะเรื่องสันโดษนี่เราเข้าใจว่าล่อลวงคนเป็นอันมากให้คนหลงว่าสันโดษแล้วไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆนี่เข้าใจผิดเพราะว่าเขาไม่เข้าใจตามที่เป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้นั่นเองเมื่อมีความแน่ใจว่าธรรมะมีประโยชน์อย่างยิ่งแต่คนเข้าใจผิดว่าธรรมะเองอย่างเนี้ยมันไม่มีประโยชน์เพราะว่าคนเข้าใจผิดต่อธรรมะเราจะได้สนใจกันพิจารณากันให้เป็นพิเศษเพื่อให้ได้รับประโยชน์ในธรรมต่อไปอาตมาอยากจะพูดว่าประโยชน์ของธรรมะนั้นเราจะพิจารณากันอย่างไรท่านไหนก็จะเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์คือจำเป็นที่จะต้องมีไว้ในทุกสถานในที่ทุกแห่งทุกวัยทุกการถ้าจะเอาวัยเป็นเกณฑ์เราก็จะต้องกล่าวได้ว่าธรรมะนี่เป็นของจำเป็นแก่คนทุกวัยคำว่าทุกวัยนี่ไม่ได้หมายความว่าปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยทำนองนั้นก็หาไม่ได้อาตมาอยากจะพูดชัดลงไปว่าแม้แต่เด็กที่ยังอยู่ในท้องแม่นะก็ต้องการธรรมะถ้าหาว่าเด็กในท้องได้เกี่ยวข้องกับธรรมะก็จะเป็นเด็กที่ดีกว่าเด็กที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธรรมะเด็กที่อยู่ในครรภ์นั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับธรรมะได้อย่างไรท่านทั้งหลายก็คงจะนึกหัวเราะข้อนี้ตอบได้ง่ายๆว่ามารดานั้นเองจะต้องเป็นผู้ประกอบอยู่ด้วยธรรมะเมื่อมารดาที่กำลังอุ้มครรภ์กำลังตั้งท้องประกอบอยู่ด้วยธรรมะอิทธิพลแห่งธรรมะย่อมมีเข้าไปถึงลูกในท้องตามที่เชื่อกันว่าเด็กที่เกิดในท้องของบิดามารดาที่เป็นสมาธิฐินั้นจะผิดจากเด็กที่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ที่มีความเห็นผิดเราคงได้ยินเสมอว่าพระโพธิสัตว์เมื่อเกิดหรือว่าอัจฉริยมนุษย์ใครก็ตามคนเก่งคนดีทั้งหลายหรือโยมที่เคยมีลูกถ้าเวลาใดท่านตั้งครรภ์ถ้าลูกคนนั้นจะเป็นคนดีท่านอาจจะฝันดีๆฝันแปลกๆนั่นเป็นนิมิตหมายลูกที่มาอยู่ในครรภ์นั้นเป็นคนดีมากแล้วน้ำใจของคุณแม่ในขณะตั้งท้องก็จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นบุคคลที่ชอบแต่สิ่งที่ดีที่งามอย่างพระพุทธเจ้าของเราจะเกิดอย่างเนี้ยมารดาเริ่มสมาทานอุโบสถศีลตลอดเวลาที่ตั้งครรภ์ดังนี้ก็มีทั้งนี้ก็เพื่อมุ่งหมายว่าเด็กในครรภ์นั้นจะได้รับอานิสงส์ได้รับอิทธิพลได้รับอานุภาพของธรรมเพื่อช่วยก่อสร้างส่งเสริมหล่อล้อมจิตใจวิญญาณน้อยๆนั้นให้เป็นเด็กที่ดีเป็นทายาทที่ดีตามสมควรทีนี้ขยับเข้ามาถึงเด็กที่นอนอยู่ในเบาะเด็กที่คลอดออกมาแล้วนอนในเบาะนี้ที่ยังไม่ลืมตานี่ก็ยังต้องการธรรมะ พูดแล้วน่าหัวเราะ
หมายว่าเราจะต้องมีการอบรมสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นไปตามเส้นทางแห่งธรรมะให้เด็กที่จะลืมตาขึ้นมาเห็นโลกนี้ได้เห็นสิ่งที่เต็มไปด้วยธรรมะก่อนสิ่งอื่นใดให้ได้ยินให้ได้ฟังให้ได้ดมให้ได้เห็นแต่สิ่งที่มันเป็นธรรมะในทางที่ดีที่งามที่จะปลูกเพาะนิสัยใจคอของเขาจนกว่าเขาจะลืมตาดูโลกมาได้เต็มที่เพราะฉะนั้นในบ้านในเรือนในห้องนั้นจะต้องทำในสิ่งต่างๆที่เป็นไปเพื่อแวดล้อมจิตใจของเด็กนั้นให้เป็นไปตามทางแห่งธรรมนั่นหลายลองคิดดูพอเด็กโตขึ้นมาเอาแต่เล่นแต่หัวสนุกสนานตามประสาเด็กนี้ก็ยังยิ่งต้องการธรรมะจะต้องให้เขารู้จักเล่นจักหัวที่เป็นไปตามทำนองของธรรมได้เห็นได้ยินได้ฟังแต่สิ่งที่ดีที่งามทีนี้ถ้าเด็กโตขึ้นมาเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนก็จะต้องพยายามส่งเสริมให้ได้ศึกษาได้เราเรียนได้รับการอบรมที่เป็นไปในทางธรรมพอล่วงการผ่านวัยผ่านมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ย่อมต้องการสิ่งแวดล้อมที่เป็นไปในทางธรรมยิ่งขึ้นมิฉะนั้นแล้วมันจะกระโจนเข้าไปสู่เหวแห่งความเสื่อมพ่อแม่นั่งกินน้ำตาตกนรกเพราะลูกไม่มีธรรมะไม่ได้วิวัฒนาการมาตั้งแต่น้อยๆก็เลยมีแต่วินาศนาการคันล่วงวัยมาถึงเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนก็ยิ่งต้องการธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งประเภทใดประเภทหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นอีกพ่อบ้านแม่เรือนนั้นมีชีวิตอยู่เหมือนงัวเหมือนควายคือต้องเทียมแอกเทียมไถในทุ่งในท่าไม่อยากแบกก็ต้องแบกไม่อยากลากต้องลากไม่อยากหามต้องหามลากแอกลากไถของหนักอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยิ่งกว่านั้นยังต้องมีภาระมากมายในภาระที่จะบริหารสิ่งต่างๆจึงจำเป็นจะต้องมีธรรมะพิเศษอย่างยิ่งมิฉะนั้นแล้วมันจะวิปริตแปรปรวนเป็นบ้าเป็นบ่อโรคภัยไข้เจ็บทางจิตใจทางประสาทมากขึ้นเมื่อล่วงวัยมาถึงความชราก็ต้องการธรรมะอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่นั่นก็เตรียมเผชิญหน้ากับความตายอยู่ลำล่อต่อหน้านี้แล้วทำยังไงก็ยิ่งจะต้องมีธรรมะถ้าไม่มีความรู้ทางธรรมะเพียงพอก็น่าสมเพชเวทนาอยากยิ่งจะตายอย่างทนทุกข์ทรมานไม่ลืมหูไม่ลืมตาไม่สมควรแก่ความเป็นมนุษย์หรือความเป็นพุทธบริษัทเลยตกนรกไปท่านนั้นลองคิดดูคนแก่คนชรานี่ควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับได้อดได้หิวได้อิ่มได้อร่อยสนุกสนานหวานชื่นคืนของผ่านมาหมดแล้วตั้งแต่ต้นเป็นลำดับมาจนถึงวาระสุดท้ายความแก่ชราควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับนี่ธรรมะมันเหมาะมันสมกับคนทุกๆคนเพราะฉะนั้นจงพิจารณากันดูเถิดคนแก่คนชรานี่ควรจะได้อะไรกล่าวกันตามความยุติธรรมแล้วคนแก่ชรานี่ควรจะได้ธรรมะขั้นสูงสุดเป็นเครื่องโยประจำติดตัวไปว่าทำความที่สุดแห่งทุกข์ไม่ให้ทุกข์ตามไปถึงทำที่สุดของการเวียนว่ายตายเกิดให้จบสิ้นแก่ชราอย่างนี้จึงเป็นแก่ชราที่สมชื่อเป็นคนแก่ที่ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้อันนี้เราทั้งหลายก็ควรจะได้คิด เหมือนอาหารที่กินนะลองคิดดูธรรมะเนี่ยมันจะต้องมีอยู่ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิตขอให้เราทั้งหลายได้คิดดูได้เลือกดูเหมือนกับที่เราเลือกอาหารกินบริโภคเข้าไปแม้แต่เด็กในท้องก็ต้องกิน ก็อภัยเสียงจะไม่หวาดไม่ไหวนะเด็กในครรภ์จะกินอะไรเราให้เด็กกินเข้ามาทางสายเลือดกินจากแม่นี่แหละกินแล้วก็ส่งไปเลี้ยงลูกเราให้เด็กในเบาะกินอะไรเราให้เด็กที่วิ่งเล่นอยู่กลางดินนี่เขากินอะไรเราให้เด็กนักเรียนกินอะไรเราให้คนหนุ่มคนสาวกินอะไรพ่อแม่กินอะไรคนแก่คนเฒ่ากินอะไรนี่พูดถึงอาหารเราจะเห็นได้ว่าอาหารที่บริโภคกันตามลำดับนั้นเปลี่ยนแปลงมาตามลำดับเด็กที่อยู่ในท้องแม่ก็กินอาหารทางสายเลือดของแม่เด็กที่อยู่ในเบาะก็กินอาหารกินน้ำนมที่แม่หยอดให้เอาใส่ขวดให้ดูดหรือกินในอกของแม่เด็กที่วิ่งเล่นตามกลางดินก็กินอาหารอย่างเด็กเลยชอบกินขนมเด็กนักเรียนที่โตแล้วก็กินอาหารแปลกออกไปคนหนุ่มคนสาวพ่อบ้านแม่เรือนก็กินอาหารแปลกออกไปจนกระทั่งคนแก่คนชราก็ต้องมีอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะสมบางครั้งแก่แล้วฟันไม่มีก็ต้องกินอาหารอีกแบบหนึ่งจะกินกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ส่วนจิตใจทำไมเล่าจึงไม่จัดอย่างนี้ทำไมไม่จัดให้จิตให้ใจของคนเราทุกเพศทุกวัยได้รับธรรมะซึ่งเป็นอาหารใจให้เหมาะให้สมแก่กันและกันมันก็จะเจริญทั้งทางกายและทางใจอีกด้วยเพราะฉะนั้นในวันวิสาขบูชานี้จะต้องเข้าใจธรรมะให้ลึกซึ้งว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งามที่จำเป็นแก่ชีวิตตั้งแต่เกิดในท้องจนแก่จนตายไปถึงเวลาตายก็มีธรรมะนั่งดูความตายตนเองตายเหมือนดูคนอื่นตายเหมือนดูตะเกียงมันหมดน้ำมันเหมือนดูตะเกียงมันหมดไส้มันค่อยรีไปดับไปตนเองเจ็บไข้ก็เหมือนนั่งดูคนอื่นไข้อย่างนี้ถ้าจริงมันมีสติสัมปชัญญะถึงขนาดนี้มันไม่เป็นเจ้าของเกิดเจ้าของแก่เจ้าของเจ็บเจ้าของตายมันก็ตายแต่เพียงกายดูคนอื่นตายเหมือนดูคนอื่นตายดับไปไม่มีเชื้อเหลือหมดทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันออกมาอีกกลับคืนมาอีกอย่างนี้ก็เรียกว่านิพพานนิพพานดับขันธ์ปรินิพพานท่านทั้งหลายต้องคิดว่าอย่างนี้แหละจึงจะเข้าใจคำว่านิพพานคือการตายยังไม่ต้องเกิดอีกการดับสนิทไม่มีเชื้อเหลือเช่นนี้ต้องเนื่องมาจากการตรัสรู้ที่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านสอนเราการตรัสรู้มันเป็นแกนกลางจะเรียกว่าตรัสรู้ว่าเป็นการประสูติก็ได้จะเรียกว่าตรัสรู้ว่าเป็นการปรินิพพานก็ได้เพราะนั้นตรัสรู้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานความเป็นตัวการมันอยู่ตรงกลางคือตรัสรู้ตรัสรู้คือการเกิดเป็นพระพุทธเจ้าจะถือว่าเป็นการประสูติก็ได้และตรัสรู้นั่นจะถือว่าเป็นปรินิพพานก็ได้เพราะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสว่างไสวแล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างไม่กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่งดูมันเสื่อมไปสิ้นไปหมดสิ้นไปนอนดูมันตายเหมือนดูคนอื่นตายอย่างนี้มันก็เรียกว่าปรินิพพานดับกิเลสอย่างเย็นยิ่งการตรัสรู้ว่าเป็นการปรินิพพานก็ได้และเราจะระลึกนึกถึงการตรัสรู้นี่เป็นส่วนใหญ่ว่ารู้อะไรเพื่อประโยชน์อะไรและเราจะเอาอย่างหรือจะทำตามได้โดยวิธีใดเป็นต้นนี่ให้มองให้เห็นคุณค่าอันประเสริฐของการที่พระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นอุบัติขึ้นตรัสรู้ขึ้นมาอย่างนี้เราอย่าไปพูดอย่างคนโง่ๆที่บอกว่าธรรมะนี่มันจะต้องมีสำหรับผู้ที่ออกไปแล้วจากบ้านไปบวชอยู่วัดอยู่วาโน่นคนโง่ๆเป็นอันมากก็พากันแยกธรรมะออกไปเสียจากคนเอาคนไปไว้ทางนึงเอาธรรมะไปเสียทางนึงเอาโลกไปไว้ทางนึงเอาธรรมไปไว้ทางนึงจนกลายเป็นเกิดความคิดว่าถ้าจะถึงธรรมแล้วต้องทิ้งโลกไปต้องสละโลกไปแล้วจึงจะไปหาธรรมะได้ความเข้าใจอย่างนี้เป็นความโง่บอกไว้ก่อนว่าเป็นความโง่ธรรมะนั้นมีไว้เป็นเพื่อนคู่ใจเพื่อคนทุกคนที่อยู่ในโลกนี้โดยมีชัยชนะเหนือโลกเป็นอยู่ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนถึงตายทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิตเราจะต้องอาศัยธรรมไม่ได้ต้องการจะแยกธรรมะไว้ส่วนหนึ่งแยกโลกไว้ส่วนหนึ่งแยกคนไว้ส่วนหนึ่งเหมือนที่เข้าใจกันโดยมากบางคนพูดอย่างนี้บางคนโง่มากถึงขนาดที่เอาธรรมะไว้ที่วัดเอาตัวเองไว้ที่บ้านนานๆไปพบกันสักครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็มีเช่น7 วันก็มาที่วัดครั้งหนึ่งจึงจะมีธรรมะจึงจะพบพระธรรมคนที่เข้าใจอย่างนี้ก็ยังอยู่ห่างไกลเราจงคิดว่าเราจะต้องอยู่กับธรรมตลอดเวลามีธรรมะในจิตในใจมีสติมีปัญญารู้เท่าทันความเป็นจริงอย่างนี้มันก็อยู่สุขสบายไม่ต้องมีทุกข์อะไรมากนี่คือคุณค่าแห่งธรรมท่านทั้งหลายจะต้องมาพิจารณากันให้ดีๆแล้ววันนี้เวลาของเราก็คงจะต้องหยุดภาคนี้ไว้ก่อนว่าไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะพูดขอพักสักชั่วโมงก่อนอื่นใดก็ขอย้ำว่าเราจะต้องคิดถึงพระพุทธเจ้าให้มากในวันนี้เนื้อพิธีรีตองทั้งสิ้นยกความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดให้แก่พระพุทธเจ้าเป็นการบูชาและลึกถึงความจริงในชีวิตของพุทธเจ้านั้นว่าพระองค์ได้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันนี้ประสูติกลางพื้นดินใต้ต้นไม้นิพพานกลางพื้นดินใต้ต้นไม้ตรัสรู้กลางพื้นดินใต้ต้นไม้ชีวิตส่วนใหญ่ของพระองค์ก็อยู่ตามโคนต้นไม้แม้การตรัสรู้ก็ตรัสรู้ที่โคนไม้นี่ถ้าอย่างไรเสียเราก็ลองเสพคบกับ
ต้นไม้หรือโคนต้นไม้ในป่าอย่างนี้ให้มากขึ้นก็จะเป็นการดีนี่พอจะเข้ามาป่าสักหน่อยก็ขี้ขลาดกลัวเกลียดพอจะต้องมานั่งกลางพื้นดินสักหน่อยขยะขยงกลัวจะเปื้อนกลัวจะไม่สวยกลัวจะไม่งามกลัวจะสกปรกกลัวจะไม่สะอาดอะไรเหล่านี้เป็นต้นนี่เรียกว่าไม่รู้จักอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมากไปกว่าเรื่องที่มันสำคัญที่แท้จริงที่ใจหลวงเสียแล้วควรจะลองนั่งลองนอนอยู่กับพื้นดินเหมือนกับพระพุทธเจ้าบ้างก็จะเข้าใจพระพุทธเจ้าได้ดียิ่งขึ้นอาตมาอยากจะย้ำว่าควรจะถือหลักอย่างนี้ว่าการที่เราจะไปรู้เข้าใจถึงจิตถึงใจของใครคนใดคนหนึ่งเราต้องพยายามเป็นอยู่ให้คล้ายการไปอยู่คล้ายบุคคลนั้นทำให้มากที่สุดที่จะมากได้เราก็จะรู้สึกอย่างเดียวกันกับบุคคลคนนั้นอาจจะเกิดความรู้สึกอย่างเดียวกับบุคคลนั้นโดยไม่ต้องพร่ำสอนกันเลยก็ได้การไปอยู่ให้เหมือนกันเนี่ยก็เป็นการระลึกถึงแก่กันเลยกันอย่างยิ่งอีกด้วยฉะนั้นวันนี้มานั่งกันตามพื้นดินขออนุโมทนาโคนต้นไม้กันอย่างนี้ขออนุโมทนาให้ระลึกนึกถึงข้อที่พุทธเจ้าท่านเคยนั่งเคยนอนกลางพื้นดินอย่างไรใต้ต้นไม้อย่างไรตลอดเวลาแห่งการมีชีวิตหวังว่าท่านทั้งหลายทุกคนจะได้พิจารณาดูให้ดีเป็นพิเศษเพื่อให้มีจิตมีใจในขั้นต้นเหมาะสมที่จะทำวิสาขบูชาโดยการระลึกนึกถึงพระคุณอย่างอื่นให้สูงยิ่งขึ้นไปตามลำดับถ้าระลึกนึกไม่ได้แม้ในส่วนหยาบๆง่ายๆต่ำๆที่นี่แล้วส่วนสูงที่ลึกขึ้นไปเราไม่มีหวังที่จะระลึกได้เลยหรือจะคิดออกจะเข้าใจแต่ประการใดเลยเราจึงมาคิดถึงอย่างต่ำๆง่ายๆซะก่อนถึงความเป็นอยู่ของพระพุทธเจ้าบัดนี้เป็นโอกาสที่เราจะกระทำพิธีวิสาขบูชาตลอดวันตลอดคืนเราจะต้องทำอย่างไรบ้างก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาคิดดูกันเช่นการแสดงธรรมการเวียนเทียนรอบศรีมหาโพธิ์หรือรอบองค์พระปฏิมานิอุเทสิกาเจดีย์นี้หรือการทำบุญโดยการสมทานอุโบสถศีลจนไม่กินข้าวกันภายใน24ชั่วโมงอย่างวันนี้หวังว่าข้อความทั้งหลายทั้งปวงดังที่กล่าวมานี้จะได้รับความสนใจพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าสัตว์ทั้งหลายจะพ้นทุกข์โดยการอ้อนวอนกราบไหว้ในโลกนี้ก็คงจะไม่มีใครทุกข์ยากลำบากมีข้อกรรมเพราะใครก็อ้อนวอนเป็นคนโง่ที่ไหนเขาก็อ้อนวอนเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นเพียงผู้บอกทางให้ความภาคเพียรพยายามให้ถึงสิ่งนั้นเป็นเรื่องของพวกเราทั้งหลายที่พึงจะกระทำเองโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ